30 ปีฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ30 ปีอีกฝั่งหนึ่งอย่ารังแกเจ้าของแผงลอยที่ยากจนโดยพบว่าฮอร์สกำลังโกรธจัดระบบมรดกทหารเปิดแทงอ่ะแล้วคริสแลบส่งเสริมวัฒนธรรมอาหารควิสรองขายข้าวผัดที่แผงขายของวานในราคา10,000รางวัลควิส500,000ส่วนผสมและอุปกรณ์ทำอาหารพร้อมแล้วได้รับการสืบทอดเทคนิคการทำอาหารแล้วแผงลอยอาหารของปีเก่าให้ตายสิข้าวผัดในตำนานอาหารเลือดเพราะที่เป็นมรดกซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนขายได้ในราคาสูงรู้จริงๆนี่คือเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกลวงนี่คือความเสื่อมแซมทางศีลธรรมหรือความบิดเบือนของมนุษย์ทั้งเก่าฉันวันนี้ฉันใช้เงินไป10,000พี่น้องฉันไม่สามารถซื้อชุดคอมโบ3อย่างของคนเดลิเวอร์ได้การแอบอ้างเป็นเชฟทำกำไรได้ขนาดนี้เลยหรือตอนนี้ฉันตั้งแทงขายคงยังทันไหมคุณคิดมากเกินไปแล้วนี่คือถังเท่านักรีวิวร้านค้าออนไลน์ชื่อดังและผู้ต่อต้านการฉ้อโกงเด็กคนนี้จบให้แล้วถ้าอยากโกงเงินก็ต้องลงทุนก่อนคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการหลอกลวงคืออะไรคือการเปิดเผยอย่างน้อยก็ตกแต่งหน้าร้านให้ดูดีหน่อยเจ้าหน้ามาบานโปรโมทให้เป็นกระแสสัก2-3 ครั้งฉันถึงจะพอเชื่อได้บ้างใช่ไหมล่ะแพงลอยเล็กๆของคุณ10,000น่ารังเกียจมาแล้วสาขาสิทธิพ่อข้ามั่นใจในตัวเองจนเกินเหตุทุกวันนี้แม่แต่หมาแมวก็กล้าเรียกตัวเองว่าเชฟข้าดูถูกหากมีอาหารมรดกมากมายขนาดนั้นจริงประเทศมังกรคงไม่ย่ำแย่ขนาดนี้ในระดับนานาชาติไม่ใช่ความคิดที่แย่อยู่วิธีการมาจากประเทศอาซานใช้ข้าวแทนเลือดเป็นส่วนผสมกลิ่นหอมมากนี่คืออาหารเลือดที่เป็นมรดกเปล่าหื้อทุนไม่ดูเหมือนว่าจะมีกลิ่นหอมสดชื่นของซุปเห็ดทุนด้วยนี่มันซุปอะไรกันแน่ส่วนผสม18ชนิดซุปอันดับ1ใต้ล่าพักกระโดดกำแพง1 2 3 4 5ข้าวผัดจานเล็กๆแบบนี้อาหารเลือดที่เป็นมรดก5 ชนิดรวมกันอยู่บอสคุณขายในราคา10,000คุณไม่ขาดทุนจริงๆเลยโลกแห่งอาหารของชาติมังกรได้รับการกอบกู้แล้ว The film was translated ผมเป็นเชฟมานานกว่า20 ปีและผมจะได้ลิ้มรสชาติที่แท้จริงของอาหารดั้งเดิมท่านอาจารย์เบื้องบนโปรดรับการคารวะจากศิษย์ผู้นี้ด้วยสูตรลับเฉพาะที่ไม่สามารถถ่ายทอดได้ยอดเยี่ยมจริงๆฮานามาชื่อดังมาจากฉากสมิธกิจและคอเป็นสิทธิ์ของตอมมูลค่าไม่กี่เหรียญตีตราด้วยชื่ออาหาร10 ทอดขายในราคา10,000กำไรมหาศาลเจ้าเป็นแผนการที่ฉลาดเจ้าเป็นบทละครที่ดีสังคบของฉันซึ่งเป็นเจ้าของมะเขือเทศทุกเย็นคือตระกูลอาหารที่แท้จริงพวกเราละอายที่จะข้องเกี่ยวกับพวกเจ้าอะไรนะนี่มันเป็นบทละครจริงๆหรือฉันรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติที่ว่ามันอร่อยจนคนเลยแซมเปลี่ยนข้าเคยกินมะเขือเทศคุกเย็นของซุนกุ๊ก1,000สำหรับแค่จานเล็กๆนั้นแต่มันอร่อยอย่างแท้จริงคุณชายซุนมาเปิดโปงของปลอมด้วยตัวเองมันต้องเป็นเรื่องจริงโอ้พระเจ้ามีคนอยู่รอมาเซียวหยุนบุตรชายของมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศมังกรขอโทษนะครับกรุณาหลีกทางด้วยมาจะหลีกทางโดยหลีกไปบัสครับขอข้าวผัด1 ที่ครับได้รับการโอนเงินอาลีเพย์100,000แล้วให้ตายสินั่นไม่ใช่มาตาหรือทำไมเขาถึงมาที่แผงลอยข้างถนนพระเจ้าช่วย100,000แค่ดูสตรีมสดฉันก็รู้แล้วว่าข้าวผัดนี้ต้องอร่อยแน่ๆบัสครับขออีก1 ที่ไม่เอาเป็น10 ที่เลยมันอร่อยขึ้นไปแล้วขออภัยขายเพียง2 ที่เท่านั้นขายหมดแล้วไม่บอสผมสามารถเพิ่มราคาได้
200,000ไม่สิ500,000พวกเขาขายทองคำหรือเนี่ยขอแสดงความยินดีโฮสต์ที่ทำภารกิจสำเร็จรางวัล500,000รางวัลเพิ่มเติมทักษะการใช้มีดและชุดมีดภารกิจใหม่ขายบะหมี่เนื้อ5ที่แผงขายของว่างในราคา50,000ต่อที่เทคนิคบะหมี่เนื้อสามารถรับได้ตลอดเวลารางวัลปลดล็อกการปรับแต่งสูตรอาหาร ได้รับมา500,000อย่างง่ายดายระบบช่างทรงพลังอย่างแท้จริง นั่นก็จริงเชฟย่อมมีกฎเกณฑ์มากมายอาหารตำรับโบราณบางอย่างไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะซื้อได้เสมอไปเจ้านายคราวหน้าต้องไทยอีกอย่าลืมแจ้งข้าด้วยนี่คือเงินมาจำของคนที่ข้ามาเสี่ยวจุนมอบให้เจ้ารับไว้ได้แต่เจ้าห้ามคืน คุณชัยมา สิ่งที่ข้าหมายถึงคือ รถคันนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้หรือไม่ ระหว่างทาง พี่บี้ยินดีด้วยที่ได้เป็นเชฟ จริง ๆ แล้ววันนั้น ฉันมีเหตุผลของฉัน เปิดประตู ฉันจะอธิบายให้คุณฟังอย่างละเอียด พูดออกมาเลย มันมืดเกินไป เด็กผู้หญิงกลับบ้านคน Film เดียว was translated and narrated อันตรายมาก by M Media. 300 เมตรข้างหน้า ป้ายรถเมล์เดินให้เร็วขึ้น ท่านยังสามารถขึ้นรถบัสเที่ยวสุดท้ายได้ ถ้าคุณไปเหลียวปี่เราจะเลิกกันอย่างเด็ดขาด พี่บี้ฉันรู้ว่าคุณตัดใจจากฉันไม่ได้ เรากลับมาคืนดีกันเถอะ ตอนนี้คุณเป็นเชฟแล้ว และคุณก็ได้คิดค้นสูตรลับข้าวผัดขึ้นมา เราควรจะขายสูตรลับนั้น และใช้ชีวิตที่ดีร่วมกันนับจากนี้ คุณชายซุนสัญญาไว้ว่าตราบใดที่ฉันได้สูตรลับมา เขาจะแต่งงานกับฉัน เหลียวปี่รักฉันสิ แค่ช่วยฉันหน่อย ข้าแค่อยากจะพูดว่า ถ้าเจ้าหน้าตาอัปลักษณ์อย่าคิดมากเกินไป แก เหลียวปี่แกไม่ได้คิดจริงๆใช่ไหมว่าผู้ชายเหม็นตออย่างแกจะหาภรรยาได้น่ะ ลิวปิงปิงประธานสมาคมอาหารประเทศมังกร ภรรยา ผู้หญิงน่าเกลียดข้างนอกนี่เสียงดังเกินไป กลับบ้านกันเถอะ ได้ ท่านไม่คิดจะปล่อยมือหรือ ท่านคิดว่าข้าเป็นภรรยาของท่านจริง ๆ หรือ ขออภัยสุภาพสตรีผู้งาม ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกับข้า ไม่มีปัญหา ข้าได้ยินมาว่าท่านสามารถทำอาหารตำรับโบราณได้ เป็นความจริงหรือไม่ ท่านเป็นใคร ข้าคือประธานสมาคมการทำอาหารแห่งประเทศมังกร หลิวปิงปิง การแข่งขันเทพแห่งการทำอาหารกำลังจะมาถึงในไม่ช้า หากพวกเราแพ้อีกครั้ง ทุกอย่างก็จะจบสิ้น ท่านสนใจที่จะเข้าร่วมหรือไม่ ข้าขออภัย คุณหลิวปิงปิง สำหรับข้าไม่รู้เรื่องมากนัก ข้าไม่สามารถช่วยท่านได้จริงๆ ข้ายังต้องไปตั้งแผงลอยที่อื่น ท่านควรกลับไปก่อน หากการแข่งขันเทพแห่งการทำอาหารล้มเหลว การเดิมพันระหว่างซุนเหมิงกับข้าก็จะสูญเสียไปโดยสิ้นเชิง หลิวปีข้าจะต้องได้ตัวเจ้ามาอย่างแน่นอน ร้านอาหาร คุณปิงปิง ข้าไม่สามารถช่วยท่านได้จริง วันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อกิน ข้าจะเอาข้าวผัดทั้งหมด ๆ ถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องทำให้ท่านผิดหวัง วันนี้ข้าไม่ได้ขายข้าวผัด มรดกบะหมี่เนื้อระดับเทพ 50,000 ต่อ 1ที่จำกัดเพียง 5 ที่ มาก่อนได้ก่อน ตอนนี้พวกสแกมเมอร์ไม่แม้แต่จะแซงทำเป็น เนื้อวัวมีกลิ่นคาวและกลิ่นเนื้อแกแรงมาก มันจะทำอาหารอร่อยได้อย่างไร อย่าพูดแบบนั้นเส้นบะหมี่บนเขียนนี้ดูเหนียวนุ่มน่าเหลือเชื่อน่าประทับใจมากทีเดียวแต่การใส่เนื้อวัวลงไป จะไม่ทำให้บะหมี่เสียรสชาติหรือ คุณปิงท่านต้องการสักที่ไหม ได้ ขออีกหนึ่งที่ของอาหารตำรับโบราณที่ข้าเคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็น หลิวปี เจ้าเป็นใครกันแน่
The film was translated and narrated by M Media. Thai by พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าที่นี่คือยานที่พักอาศัยระดับไฮเอ็นกล้าได้ยังไงมาทำแผงขายของที่นี่หมายนี้พลิกแผงขายของมีให้ค่าถึงแม้ว่าข้าจะเป็นพ่อครัวข้าก็รู้เรื่องทักษะการใช้มีดอยู่บ้างท่านยังต้องการทำต่อไปหรือไม่ไม่ยาคิดน้ำมันมีพิษเจ้าคือลิวปี้เจ้าช่างกล้าหาญยิ่งนักเพื่อที่จะปลอมแปลงเป็นหอมเจ้ากล้าที่จะใส่สารปรุงแต่งอันตรายในอาหารที่เจ้าขายบ้าเอ้ยพวกเขาใช้หัวเชื้อปรุงรสจริงๆด้วยมีหน้าละถึงได้หอมขนาดนี้ข้ากำลังจะซื้อมาชิมสักชามอยู่แล้วเชียวไม่อย่างนั้นเนื้อวัวที่แย่ขนาดนี้จะทำให้อร่อยได้ขนาดนี้ได้อย่างไรช่างปากเสียอะไรเช่นนี้บะหมี่เนื้อที่ข้าเพิ่งปรุงเสร็จไม่ส่งกลิ่นหอมอีกต่อไปแล้วคุณชายซุนของเราเป็นคุณชายจากตระกูลผู้สืบทอดอาหารโบราณเขาคือผู้เข้าแข่งขันตัวเต็งสำหรับศึกเทพทำอาหารครั้งนี้และอนาคตของวงการอาหารประเทศมังกรส่วนแกน่ะเป็นแค่พ่อค้าขยะที่รู้แค่การโกงด้วยผู้เข้าแข่งขันตัวเต็งเช่นนี้ข้าก็เข้าใจในที่สุดว่าทำไมวงการอาหารของแคว้นมังกรถึงล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าและไม่สามารถเชิดหน้าชูตาในระดับโลกได้ข้ารู้สึกเพียงว่าอนาคตของวงการอาหารแคว้นมังกรมืดมิดอย่างไรก็ตามโชคดีที่ข้าอยู่ที่นี่พอได้แล้วหยุดพูดเรื่องไร้สาระการที่เจ้าชายสาทุ่มแต่งรถเป็นเรื่องจริงอย่าพยายามโต้แย้งทิศแผงขายของมีให้ข้าข้าอยากจะเห็นว่าใครจะกล้าประธานฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงไม่กลัวอะไรเลยที่แท้คุณก็ไปติดพันกับท่านประธานสมาคมฉันว่านะปิงคุณก็รู้เรื่องการเดิมพันระหว่างเราต้องแพ้อย่างไม่ต้องสงสัยดังนั้นในความสิ้นหวังภูเขาก็ขวาฟันเส้นสุดท้ายไปหาพ่อครับแต่ลอยวุ้ยมาเข้าร่วมการแข่งขันข้าไม่ได้เจาะจงใครข้าแค่อยากจะพูดว่าเชฟทั้งหมดในเจียงเฉินเป็นขยะให้ตายแต่คนนี้ช่างแปลกจริงๆไร้สาระมีหญิงสาวสวยรวยอยู่เท่านี้ข้าสามารถวัดเก่งได้ดีกว่าเขาถ้าอย่างนั้นทุกนี้เจอกันที่การแข่งขันเทพเจ้าแห่งการทำอาหารอยากรู้ว่าชนไม่กล้ามาปรากฏตัวละหลิวปีมาคุยกันเถอะกล่าวอีกในหนึ่งพรุ่งนี้ข้าจะต้องใช้เต้าหู้เป็นส่วนผสมเพื่อคว้ารางวัลในการแข่งขันถูกต้องแล้วเดิมทีพวกเราวางแผนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันด้วยซุปเต้าหู้น่าเสียดายที่สูตรลับถูกขโมยไปโดยคนวงในและถูกขายให้กับตระกูลซุนด้วยเหตุนี้พวกเราต้องขอความช่วยเหลือจากท่านเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรข้าขออภัยข้ารู้ว่าไม่ควรทำให้ท่านต้องลำบากใจไม่เพียงแต่มีอาหารเลิศรสมากมายที่สามารถทำจากเต้าหู้ได้ข้าไม่แน่ใจว่าจะเลือกอะไรดีท่านกำลังพยายามปลอบใจข้าอยู่หรือไม่ประธานหลิวตราบใดที่ท่านซื้อบะหมี่เนื้อของข้าทั้งหมดข้าจะเข้าร่วมเป็นตัวแทนสมาคมอาหารในการแข่งขันสถานที่จัดการแข่งขันเทพแห่งการทำอาหารนานาชาติสวัสดีผู้ใช้ที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ชั่วคราวปีนี้สมาคมอาหารประเทศมังกรส่งคนมาเพียงคนเดียวมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอการแข่งขันเทพแห่งการทำอาหารเป็นงานที่ต้องใช้กำลังกายทีมอื่นๆมีผู้เข้าร่วมอย่างน้อย3 คนและเข้าร่วมสูงสุด4-5 คนอาหารประเทศมังกรดูเหมือนจะเสี่ยงถอยลงไปจริงๆมีผู้เข้าแข่งขันที่แม้แต่จะรวบรวมผู้เข้าร่วมให้ครบจำนวนยังทำไม่ได้เกิดอะไรขึ้นยังติดต่อใครไม่ได้อีกหรือพวกคนอกตันยูพวกเขาทุกคนบอกว่าจะมาเมื่อวานนี้แต่ในวันนี้ทุกคนต่างหาข้ออ้างที่จะถอนตัวไม่จำเป็นต้องเดาเห็นได้ชัดว่าท่านถูกซุนเหมิงไอสารเลวนั่นซื้อตัวไปแล้วพวกเราจบสิ้นแล้วทุกอย่างจบลงแล้วนี่ไม่ใช่ท่านประธานลีรอคือและหัวหน้าเชฟที่ชุดฉากของเธอคนนั้นด้วยฉันสายตาเส้นไปรู้ตาฝาดกันแน่ทำไมถึงมีแค่พวกคุณ2 คน
ข้าบอกให้เชฟพักผ่อนแล้ว มันก็แค่การแข่งขันเทพแห่งการทำอาหาร ข้าคนเดียวก็เพียงพอแล้ว นอกจากนี้ ข้าพูดไปนานแล้ว ทุกคนที่อยู่ที่นี่เป็นขยะ ยกเว้นท่าน ท่านไร้ประโยชน์ เหลียวปิงปิงคงจะบ้าไปแล้ว หรือเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถชนะได้ และยอมแพ้ไปแล้วทั้งหมด นางต้องการยูให้สาธารณชนไม่พอใจหรือถูกทำร้ายและถอนตัวจากการแข่งขันเนื่องจากบาดเจ็บหรือนางต้องการต่อสู้กับเชฟคนอื่นและลากคนอื่นลงไปด้วยฉันนึกว่าเป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมอะไรสิกลายเป็นว่าพวกเขากำลังเตรียมตัวที่จะทำลายล้างกันเองฉันได้ยินมาว่าฝีมือการใช้มีดของคุณยอดเยี่ยมดูเหมือนว่าการแกะสลักดาววูเขาเป็นประเภทหนึ่งของอาหารด้วยพวกคุณพูดแบบนั้นโนไวนี่ใช่ไหมมีกฎหมายเพิ่มเข้ามาในการแข่งขันครั้งนี้ส่วนผสมต้องผ่านการปรุงอาหารมิฉะนั้นจะไม่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำเสร็จแล้วคณะกรรมการจัดงานทั้งพิธีพิธันจริงๆความคิดของบางคนที่ต้องการทางลัดทุกขัดขวางแล้ววันนี้คุณตายแน่ฉันบอกแล้วไงแม้แต่พระเจ้าก็ช่วยคุณไม่ได้ นี่คือแคว้นมังกร ไม่ใช่ดินแดนของพระเจ้า นี่คือการแข่งขันเทพแห่งการทำอาหาร อาณาเขตของข้า ไรสาระเพราะข้าหาไรจะมีคุณสมบัติได้อย่างไรที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเทพแห่งการทำอาหารได้ ผู้อาวุโสปาประธานกิตติมศักดิ์ของสมาคมอาหาร เจ้าคือลูกพี่เพราะข้าหาไรที่แอบเข้ามาในการแข่งขันเทพแห่งการทำอาหารข้าจะให้โอกาสเจ้าบอกไปเองซะอย่าบังคับพยานของข้าต้องลงมือ ท่านผู้อาวุโสปาเขา คุณป้าหลิวปิงปิงตั้งแต่เท่าลูกตายไปเจ้าก็ยิ่งดุดันมากขึ้นเรื่อยๆเจ้ากลายเป็นคนหัวแข็งเกินไปแม้แต่การแต่งงานที่ข้าจะเตรียมไว้เจ้าก็ยังกล้าปฏิเสธ ท่านผู้อาวุโสปาข้าเสียใจที่เคยเคารพท่านมากขนาดนี้ แต่ตอนนี้ท่านเพื่อที่จะได้สูตรลับมากำลังบังคับให้ข้าแต่งงานกับซุนเหมิงไอสัตว์ร้ายนั่น เจ้าท้าทายสวรรค์เจ้าผมไม่รู้จักลำดับชั้นและมารยาทวันนี้เจ้าคอยดูข้าไว้เจ้า หมาแก่เห่าอย่างบ้าคลั่ง ท่านไม่เหนื่อยหรือ ข้าขออภัย ผมไม่ควรดูถูกสุนัข อย่างไรก็ตามสุนัขเป็นเพื่อนที่ดีของมนุษย์ ได้หลิวปิงปิงเจ้าหาสุนัขที่ดีมาปกป้องตัวเองเด็กปากลาวันนี้ข้าจะให้เจ้าได้เห็นว่าอาหารที่แท้จริงคืออะไร แท้จริงคือไข่ต้มซึ่งขึ้นชื่อว่าโภชนาการอันดับหนึ่งและผลิตภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเสริมความงาม ท่านปาคู่ควรกับตำแหน่งประธานสมาคมอาหารจริงๆประการแรกท่านใช้ฝ่ามือตรวจสอบในสัมผัสของไทยจากนั้นใช้ช้อนคนอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้แน่ใจว่าไข่ได้รับความร้อนอย่างทั่วถึงในน้ำเทคนิคเช่นนี้ช่างน่าอัศจรรย์มันช่างน่าทึ่งอย่างยิ่งคุณหัวเราะอะไร ไม่มีอะไร ผมแค่นึกถึงเรื่องน่ายินดีบางอย่าง ภาคคุณตัวก็แค่พูดออกมามีเพียงคนที่มีคุณธรรมอย่างท่านป่าและมีฝีมือการทำอาหารชนิดนี้เท่านั้นที่สามารถถูกเรียกว่าเป็นสลักของโลกอาหารของประเทศมังกรได้ ในนามของโลกอาหารของประเทศมังกร ผมขอขอบคุณ เสาหลักที่ทำลายตัวเองนี้ อาหารสืบทอดไข่ต้มเสร็จสมบูรณ์อะไรนะท่านกำลังคิดว่าจะหายตัวไปได้อย่างไรหรือ นี่ถือเป็นอาหารได้ด้วยหรือ ขอเวลา3 นาทีเพื่อเอาชนะแก เป็นไปได้ไหมนี่แหละคืออาหารในตำนาน ถูกต้องนี่คือไข่ตุ๋น ก็แค่ไข่นิ่มธรรมดาเท่านั้นเมื่อเทียบกับไข่ต้มของข้าก็ไม่แตกต่างกันเลย เขากำลังทำอะไร เขาทำลายไข่ตุนที่สมบูรณ์แบบไปแล้ว เขาคงไม่ได้พยายามใช้สารสีดำนี้เพื่อแต่งสีใช่ไหมสีของกษัตริย์ไทยนึ่งเองก็ค่อนข้างซีดแต่เขาไม่สามารถใช้น้ำสีดำเพื่อปรับสีได้ไข่นึ่งที่สมบูรณ์แบบถูกทำลายไปแล้วมันดูดำและไม่น่ารับประทานช่างน่าเสียดายไข่นึ่งดำเดิมนี้เมื่อเทียบกับไข่ต้มของผู้อาวุโสภาคยังคงมีศักยภาพที่จะแข่งขันได้ดูเหมือนว่าประสบการณ์จะเป็นสิ่งสำคัญ ของดำๆนี่คืออะไรข้าไม่กินข้าวกลัวถูกวางยาพิษ แท้จริงแล้วหมูป่าไม่สามารถซาบซึ้งรำข้าวชั้นดีได้ ชามละ 500,000 The film was ใครจะกินไข่ตุ๋นซีอิ๊วกัน translated and narrated by M Media. ถ้าไม่มีใครกินผมจะขึ้นราคา
1 ล้าน มีใครอยากลองไหม คุณปู่เป็นอะไรไปคุณปู่ นี่ไม่สะดวกสบายหรือไง เห็นได้ชัดว่าชายชราผู้นี้ขาดสารอาหาร ร่างกายของเขาจะแข็งแรงได้อย่างไร ถ้าเขากินแต่เพียงมะเขือเทศ นี่ครับ ท่านผู้เฒ่ากินของดีๆหน่อย แกทำอะไรคุณปู่ของฉันจะฆ่าแก มันต้องเป็นยาพิษแน่รีบทำให้อาเจนเร็วเข้าบางทีเขาอาจจะยังช่วยได้ ใช่ จับกุมเขา พวกคนโง่ตาบอดกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเมื่อครูจะให้ข้ากินอะไร โคโดนอปซิส ผมได้ใส่โคโดนอัปซิสลงไป ชายชราผู้นี้ขาดสารอาหารอย่างเห็นได้ชัด ผมจึงใช้อาหารเป็นยาบำรุง นี่คือขอบเขตสูงสุด ของอาหารสมุนไพรของประเทศมังกร อาหารยาสมุนไพร อะไรนะข้าเป็นเชฟมาหลายปีแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ข้ารู้ว่าอาหารสามารถรักษาโรคได้นี่เปิดหูเปิดตาข้าจริงๆไม่แปลกใจเลยที่อาหารจานเดียวมีราคาสูงถึง1 ล้านข้าก็อยากจะสัมผัสรสชาติของการฟื้นฟูความเยาว์วัย อาหารสมุนไพรจะต้องเตรียมตามอาการ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นข้อยกเว้น มันไม่ใช่ การฟื้นฟูในความหมายที่แท้จริง ข้ามีนาบอสุเลียนประมุขตระกูลซุนเจ้ายังเยาว์วัยนักแบกลับชิวชาญทักษะการทำอาหารอลิกซิงชนีอาหารแห่งแคว้นมังกรมีผู้สืบทอดแล้วเสี่ยวมึงรีบมากับคุณผู้มีพระคุณของเราท่านซุนโปรดรอสักครู่ข้าขอแนะนำให้ท่านตรวจสอบสิ่งนี้ให้กี่ทวนก่อนผลลัพธ์มันดีมากมีความเป็นไปได้สูงว่ามีการใส่ยาต้องห้ามบางชนิดลงไป ไอเด็กบ้าแกกล้าที่จะไหนถึงบางอย่างคุณปู่ของฉันโมไทจินทะเลงอยู่ทำไมรีบพาคุณปู่ของฉันไปโรงพยาบาลเร็ว ดูวิธีการอันน่ารังเกียจของเจ้า เจ้ายังคิดว่าจะหลอกข้าได้อีกหรือเมื่อการแข่งขันสิ้นสุดลงข้าจะรวมตัวอย่างแน่นอนกับโลกอาหารแห่งแคว้นมังกรเพื่อขึ้นบัญชีดำเจ้าเพื่อรักษาความซื่อสัตย์ เป็นคนแก่ที่เน่าเฟะจริงๆ สุนัขบ้าตำแหน่งสูง ในที่สุดผมก็เข้าใจแล้ว ว่าทำไมโลกอาหารของประเทศมังกร ถึงได้พ่ายแพ้ในการแข่งขันอยู่เสมอ เหลียวปี้ เพื่อนร่วมทีมของคุณอยู่ที่ไหน คุณคิดว่าคนคนเดียว ตั้งใจจะชนะการแข่งขันเทพแห่งการทำอาหารเหรอ คนเดียวก็เพียงพอที่จะจัดตั้งทีมได้ ผมจะต้องการเพื่อนร่วมทีมไปทำไมสำหรับการแข่งขัน ตราบใดที่ผมต้องการ ผมจะชนะอย่างแน่นอน ใครๆก็พูดโอ้อวดได้ คุณเหลียวปิงปิง ได้ฝากความหวังอันยิ่งใหญ่ไว้กับคุณ ตามการเดิมพัน ถ้าคุณแพ้ ทุกสิ่งที่เธอเป็นเจ้าของ จะเป็นของคุณชายซุน รวมถึง ตัวเธอเองด้วย จะไม่กังวลเลยหรือ แล้วไงล่ะ ดังนั้น ฉันช่วยคุณได้ ฉันเป็นหัวหน้าเชฟไม่ได้ แต่ในฐานะผู้ช่วย ฉันก็ยังพอมีฝีมืออยู่บ้าง คุณไม่เห็นหรือไง อุปกรณ์ทำอาหารของคุณ ถูกดัดแปลงไปแล้ว เวลาเหลือน้อยแล้ว ฉันช่วยคุณได้ อย่างไรก็ตาม สูตรลับของคุณ ต้องมอบให้ฉัน คุณคิดว่าผมจะเชื่ออย่างนั้นหรือ อุปกรณ์ทำอาหารเหล่านี้แต่เดิม ถูกซุนเหมิงดัดแปลง เขารู้ไหมว่าคุณมาที่นี่ หรือเขารู้ ว่าพวกคุณสองคนกำลังแสดงละครตบตาผม ล้มเหลว ไม่ ประสบ The ความ film สำเร็จ was อย่างมาก translated ยอดเยี่ยม and narrated คราว by นี้แหละ M มาดูกันว่า Media. เขาจะตายยังไงแล้วก็ลิวปิงปิงนั้นด้วยพอเธอแพ้พนันเราจะได้เห็นดีกัน เด็ดขาดและไร้ความปราณีสมกับที่เป็นหลานชายของข้าจริง ก่อนหน้านี้ท่านถึงกับบอกให้คุณชายไปขอโทษเขา ๆนั่นเป็นเพียงกลยุทธ์ถ่วงเวลาเท่านั้น
เจ้าไปและแอบช่วยเสี่ยวหวังให้มากขึ้นผู้ใดที่บังอาจล่วงเกินหลานชายของข้าต้องตายเมื่อเขาตายแล้วตำรับอาหารสมุนไพรนั้นก็จะตกเป็นของตระกูลซุนโดยธรรมชาติ ท่านประมุขเจ้ามีปัญญา การที่สามารถบรรลุการฟื้นฟูร่างกายโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆตำรับลับเช่นนี้มีเพียงตระกูลซุนเท่านั้นที่คู่ควร ต้นไม้เนื้อแข็งพื้นที่เล็กแค่นี้เขาสร้างเครื่องคู่มากมายขนาดนี้ได้ยังไง คุณชายซุนวางใจได้เลย แม้ว่าเขาจะนำอุปกรณ์ทำอาหารของตัวเองมาแล้วไงล่ะ ทุกสิ่ง ยังคงเป็นไปตามแผนของเรา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ปรมาจารย์ด้านอาหารจากต่างประเทศได้เกิดขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อนข้าได้สนับสนุนมานานแล้วว่าควรมีการปรับให้เป็นแบบตะวันตกโดยสมบูรณ์เรียนรู้จากต่างประเทศแต่ยังมีผู้คนแก่หรือบางคนที่มองไม่เห็นสถานการณ์อย่างชัดเจนอนาคตของโลกอาหารแห่งแคว้นมังกรมืดมิดโดยสิ้นเชิง ถูกต้องแล้ว โชคดีที่เรามีผู้อาวุโสป๋าคอยสนับสนุนเรา นี่คือเหตุผลที่โลกอาหารต่างชาติ ไม่สามารถอาละวาดได้ ในการแข่งขันครั้งนี้ คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศ ก็พูดยากมะเขือเทศทุกเย็นของตระกูลซุนกะหล่ำปีต้นของตระกูลเจ้าและแตงกวาตันของตระกูลเฉียนล้วนเป็นอาหารลับตามตำรับดั้งเดิมมันขึ้นอยู่กับพวกเขาเท่านั้นว่าใครจะทำได้ดี ข้าได้ยินมาว่าผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งคุยโวไว้ก่อนการแข่งขันว่าเขาจะท้าทายทั้งหมดโลกอาหารประเทศมังกรแล้วผลลัพธ์ล่ะท่านผู้อาวุโสป๋าได้ สั่งสอนเขาอย่างหนัก ถูกต้องแล้วเขาเป็นแค่ตัวตลกที่ชอบโอ้อวดดูสิเขาเริ่มแสดงอีกแล้วเต้าหู้เป็นวัตถุดิบประเภทระดับสูงข้อกำหนดสำหรับทักษะการใช้มีดสูงมากเป็นไปตามคาดเขาจำปัญญาเขาทำได้แค่ใส่อะไรนะเป็นไปได้อย่างไร ให้ตายสิ เต้าหู้สามารถหั่นเป็นเส้นได้จริง ๆ นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์จะทำได้เหรอ เต้าหู้ฝอยนี่อาจจะเป็นตำนานอาหารที่สับสนไปนานแล้วใช่หรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นแชมป์ต้องเป็นเขาแน่นอน กลิ่นเผ็ดถึงขนาดนี้จริง ๆ แล้วเขากำลังพยายามทำอาหารจานอะไร เต้าหู้ฝอยนี่ไม่ใช่วิธีการทำเต้าหู้หวนซื่อในตำนานหรอกหรือแต่เต้าหู้หวนซื่อไม่ได้ใช้เครื่องปรุงรสที่เข้มข้นขนาดนี้เต้าหู้สูตรผสมประเภทนี้ที่สดใหม่และนุ่มนวลแกงโง่พอที่จะใช้พริกพรีเมียมเป็นส่วนผสมเสริมเรือมีมันน่าทิมจริง ซุนเหมิงนี่จะต้องเป็นฝีมือของเจ้าท่านผู้อาวุโสปามีคนสลับเครื่องปรุงของข้าเครื่องปรุงข้าต้องการขอแข่งใหม่ ลิวพิงพิงระวังคำพูดของเจ้าด้วยเจ้ามีหลักฐานหรือไม่ตั้งแต่ท่านลิวผู้เฒ่าเสียชีวิตไปเจ้าก็มีความก้าวหน้าน้อยลงเรื่อยๆนี่คือคนที่เจ้าหามาหรือเขายังจะเตรียมวัตถุดิบเสริมให้ถูกต้องไม่ได้ด้วยซ้ำเร็วเข้าแนะนำให้เขาถอนตัวจากการแข่งขันซะจะได้ไม่ขายหน้าอยู่ที่นี่ ด้วยระดับทักษะนี้ เขาผ่านรอบคัดเลือกมาได้อย่างไรข้าก็ทำได้เหมือนกัน ๆคนที่สามารถหั่นเต้าหู้หวนซื่อได้จะทำความผิดพลาดพื้นฐานเช่นนี้ได้อย่างไรเป็นไปได้ไหมว่าเขาถูกเล็งเป้าจริงๆหรือ ลิวพิงพิงเจ้ารออะไรอยู่ พวกเราขอถอนตัว เดี๋ยวก่อนทำไมถึงถอนตัว กฎการแข่งขันระบุไว้ว่าไม่สามารถเปลี่ยนเครื่องปรุงได้เครื่องปรุงทั้งหมดของท่านถูกสลับเป็นพริกทั้งหมดท่านจะทำอะไรได้อีกนอกจากการถอนตัวท่านกำลังจะบอกว่าท่านตั้งใจจะใช้เต้าหู้และพริกเพื่อสร้างสรรค์อาหารรสเลิศหรือ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ พ่อครัวที่ยอดเยี่ยม สามารถเปลี่ยนอะไรก็ได้ให้เป็นอาหาร คนผู้นี้ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเต้าหู้กับพริกสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ด้วยหรือ The film ใคร was ๆก็พูดโอ้โหได้ translated and ผมก็พูดได้เหมือนกัน narrated ว่า by M. ผมคือเทพเจ้าแห่งการทำอาหารคุณก่อน รักษาความเงียบในพื้นที่แข่งขันผู้เข้าแข่งขันจริงจังเป็นครั้งที่หนึ่งหากใครกล้าก่อกวนอีกครั้งระเบียบการแข่งขันจะถูกขับออกจากสถานที่แข่งขันทันที ผู้อาวุโสป๋าเต้าหู้และพริก พวกมันสามารถนำมาปรุงพร้อมกันได้จริงหรือทำไมล่ะ วิธีของเขาดู ใช้ได้ทีเดียว นี่กำลังเป็นแบบไก่ต้มน้ำเกลือเขาต้องการใช้รสชาติของเกลือและพริกเพื่อแปลงกันน่าเสียดายขาดทักษะเขาไม่ได้คำนึงถึง
ความแตกต่างระหว่างเต้าหู้กับไก่ไม่จำเป็นต้องดูต่อไปแล้วเขาจะต้องเป็นคนแรกที่ถูกคัดออกอย่างแน่นอน เตรียมอย่างพิธีพิถัน1 ชั่วโมง ตอนนี้ทีมที่เข้าร่วมทั้งหมดได้ทำภารกิจของตนเสร็จสิ้นแล้ว ดังนั้นตามลำดับการจับฉลากก่อนการแข่งขัน อันดับแรกทีมเจียงเฉิงจะขึ้นเวทีเพื่อนำเสนออาหารของพวกเขา อาหารของประเทศมังกรเน้นที่สีกลิ่นรสชาติและการนำเสนอ อาหารของผมค่อนข้างพิเศษ ผมหวังว่ากรรมการจะรับมือได้ ข้าผู้นี้เป็นพ่อครัวมาเป็นเวลากว่า70 ปีแล้ววัตถุดิบพิเศษอะไรบ้างที่ข้าไม่เคยเห็นการแสดงความกล้าหาญนี้ใช้ไม่ได้ผลกับข้า นี่ ไอ้สารเลวจะกล้าวางยาพวกเราได้อย่างไรรปภหุบปาก แกเปลี่ยนคำพูดหน่อยได้ไหม ฉันทนแกมานานแล้ว ถ้าฉันจะวางยาใครสักคน มันควรจะพุ่งเป้าไปที่แก เจ้า ทุกท่านโปรดผ่อนคลาย เต้าหู้หมาโผของผม ใช้เทคนิคพิเศษ เพื่อให้รสเผ็ดเข้มข้น ดังนั้นในขณะที่เปิดฝากลิ่นอาจจะฉุนไปหน่อย อย่างไรก็ตาม การกระตุ้นแบบนี้ไม่เพียงแต่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์เท่านั้น แต่ในทางกลับกัน มันจะมีประโยชน์ที่คาดไม่ถึง สิ่งที่เขาพูดนั้นถูกต้องไม่จำเป็นข้ารู้สึกสบายตัวมากกลิ่นหอมติดร้อนนี้ได้รักษาอาการขายินดูรัมของข้ายิ่งไปกว่านั้นโรคจมูกอักเสบเรื้อรังของข้าก็หายเป็นไปทิ้งพวกเจ้าไม่รู้ใช่ไหมข้าไม่กินเต้าหู้หมาโผนี้ทำได้ดีมากสีสันกลิ่นหอมและรสชาติช่างยอดเยี่ยมแค่เห็นก็ทำให้น้ำลายไหลแล้ว ถูกต้องเลยเขาใช้สีแดงเป็นอันดับแรกเพื่อกระตุ้นความอยากอาหารของเราเสริมด้วยต้นหอมสีเขียวสำหรับตกแต่งบวกกับคุณสมบัติโดยธรรมชาติของพริกที่กระตุ้นน้ำลายอาหารจานนี้เขาเกือบจะน้ำสีสันกลิ่นหอมและการจัดจานไปสู่คิดสุดแล้ว ใช่แล้ว นี่คือเสน่ห์ของเต้าหู้หมาโผลักษณะของอาหารจานนี้ คือชาเผ็ดร้อนหอมกรอบนุ่มสดและมีชีวิตชีวา2 ประเด็นที่สำคัญที่สุดในบรรดาคุณสมบัติเหล่านี้คือชาและเผ็ดเรื่องนี้เราต้องขอบคุณคุณชายสุนด้วย ขอบคุณคุณชายสุนที่ได้จัดหาพริกเซฉวนและพริกคุณภาพเยี่ยมความดีความชอบสำหรับอาหารจานนี้ เป็นของท่านส่วนหนึ่ง ข้าอยากจะลองชิมด้วยตัวเองเพื่อดูว่ามันเกินจริงขนาดนั้นหรือไม่ แกไม่คู่ควร ไอ้สารเลวกล้าดียังไงถึงทำกับข้าแบบนี้เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร ผมรู้ แกก็แค่ ผู้เท่ากิตติมศักดิ์จอมวายร้ายของสมาคมอาหารไม่ใช่หรือ ไม่ ประธานอาวุโสกิตติมศักดิ์น่าเสียดายที่นี่คือการแข่งขันเทพเจ้าแห่งการทำอาหารเต้าหู้หมาโผมีเพียงเท่านี้ และกรรมการก็ยังไม่ได้กินเลย แล้วจะเป็นตาของแกได้อย่างไร ถูกต้องครับท่านผู้อาวุโสป้า The ท่านเป็นแค่ film คน was สำคัญ translated and งานตัดสิน narrated by M Media. ได้รับมอบหมายให้พวกเราทำความสดใหม่และความนุ่มละมุนของเต้าหู้จับคู่กับรสชาติที่ขัดแย้งกันของความชาและเผ็ดร้อนถูกลองรวมเข้าด้วยกันอย่างเชี่ยวชาญสุดยอดอาหารเป็นผลงานชิ้นเอกระดับเทพอย่างแท้จริง โดยใช้คุณลักษณะเฉพาะตัวของเต้าหู้ทำให้มั่นใจว่าเต้าหู้ทุกชิ้นยังคงความร้อนไว้ทันทีที่ออกจากกระทะชาเผ็ดสดและหอมมันสามารถรวมองค์ประกอบใดๆ2 อย่างเข้าด้วยกันได้จริงๆรสชาติต่อเนื่องและไม่สิ้นสุด ความนุ่มนวลและความลื่นของเต้าหู้จะช่วยลดความเผ็ดร้อนสุดขีดของพริก ดังนั้นความเสียหายต่อผิวหนังจึงสามารถละเลยได้อย่างสิ้นเชิงสุภาพสตรีสามารถทานเพิ่มได้อีกด้วยซ้ำผมเชื่อว่าตำแหน่งเทพแห่งการทำอาหารได้ถูกตัดสินแล้ว ฉันไม่เห็นด้วยอาหารของผู้เข้าแข่งขันคนอื่นยังไม่ได้ถูกตรวจสอบเลยคุณไม่สามารถตรวจสรุปแบบนั้นได้ กระดูกเก่าๆของข้าปวดไปหมดทั้งปวดหลังและปวดขาพวกเจ้า2 คนนี้ใครจะไปตรวจสอบพวกเขา
ทบทวนเรื่องไร้สาระอะไรกัน การแข่งขันเทพแห่งการทำอาหารนี่ผ่านมาแล้วกี่ปี ที่มีอาหารจานใหม่เกิดขึ้น มีแต่อาหารเดิมต่อซ้ำไปซ้ำมา ฉันเบื่อที่จะกินมันแล้ว มะเขือเทศคลุกเอนตระกูลสน7.8 คะแนนทั้งกรรมการครับผมมาจากตระกูลเซียนอาหารของผมคือแตงกวาทำขออภัยด้วย ผมจำหน้าแทนผิดไป เอาละตระกูลเซียนแตงกวาทำ7.6 คะแนนตระกูลเจ้ากะหล่ำปีต้ม7.7 คะแนนตระกูลป่าไข่ต้ม7.7 ไม่ 7.5 หากไม่มีใครขัดขานเทพเจ้าแห่งการทำอาหารของประเทศมังกรในปีนี้ก็คือผมคัดค้านทำป่า ชื่อเสี่ยวหลังกรรมการจากมหาสมุทรภูผา ท่านการแข่งขันเทพเจ้าแห่งการทำอาหารเหตุใดท่านจึงไม่แจ้งให้กรรมการชาวต่างชาติทราบถึงขั้นตอนการดำเนินการ ท่านเสี่ยวหลางนี้เป็นความเข้าใจผิดทั้งหมดเป็นความเข้าใจผิดพวกเราท่านก็เห็นตัวว่าจะทำให้ตารางเวลาของทลาช้า นี่คือ จูเสี่ยวหลางกรรมการชาวต่างชาติประจำปีนี้ตามกฎของการแข่งขันเทพแห่งการทำอาหารนานาชาติประเทศมังกรจะต้องแต่งตั้งกรรมการชาวต่างชาติ1 คนมาตรฐานการให้คะแนนคือ30 คะแนนมันคือคะแนนรวมเฉลี่ยของพวกเรา3 คนและพวกเขามีอำนาจยับยั้ง การแข่งขันของประเทศมังกรการตัดสินใจขั้นสุดท้ายขึ้นอยู่กับกรรมการชาวต่างชาติ เป็นทัพประเทศมังกรของเราวงการอาหารดังอันดับสุดท้ายไม่ใช่หรือแต่ในอดีตการแข่งขันเทพเจ้าแห่งการทำอาหารกรรมการชาวต่างชาติเหล่านี้ไม่สนใจที่จะมาสถานการณ์ในวันนี้เป็นอย่างไรดูเหมือนว่าฉันจะมาถึงทันเวลาพอดีดาวฮุกกับพรีผลงานของพวกนักรีดคะแนนของฉันมอบให้ตระกูลสนมะเขือเทศคลุกเย็นยอดเยี่ยมยิ่งเทพเจ้าแห่งการทำอาหารผลงานของตระกูลสนได้ยินไหมตระกูลสนคือเทพแห่งการทำอาหารที่แท้จริงลิวปิงปิงผู้หญิงหน้าไม่อายแกมีอะไรมาสู้กับฉันลิวปี้แกไอ้พวกข้าหาเปรย์ไปล้างโคโรความตายซะทำบาดเร็วเข้าประกาศผลได้แล้ว ดีถ้าเขาประกาศผู้ชนะเลิศของการแข่งขันเทพแห่งการทำอาหารคือ เดี๋ยวก่อน เป็นเจ้าอีกแล้ววันนี้มีแขกชาวต่างชาติมาอยู่ด้วยอย่าทำตัวอดที่นี่ ไซหัวไป ผมไม่คุยกับสุนัขของคนอื่น เจ้า ข้าหลิวปี้ไม่เห็นด้วยกับผลการแข่งขัน ดังนั้นข้าขอถอนตัวจากการแข่งขัน ลิ้วปี่อย่าใจร้อน แม้ว่าท่านจะไม่ใช่แชมป์ท่านก็ยังสามารถเข้าร่วมได้ในฐานะตัวสำรอง ในการแข่งขันเทพแห่งการทำอาหารระดับนานาชาติแต่ถ้าท่านถอนตัวตอนนี้ท่านจะไม่มีโอกาสอีกเลย นางฟูจูตระกูลซึ่งสมคบคิดอย่างชัดเจนกับมหาสมุทรตะวันออกการถอนตัวของเจ้าคือสิ่งที่พวกเขาต้องการพอดีฟังคำแนะนำของคนแก่คนหนึ่งจงรักษาตัวเองที่มีประโยชน์ไว้และเราคอยรู้อารมณ์อย่างเงียบ ไม่จำเป็นต้องเกลี้ยกล่อมข้าในร่างกายทั้งหมดของข้ากระดูกของข้าแข็งที่สุด ไม่เหมือนกับบางคน ที่เป็นลูกน้องรับใช้คนอื่น และรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าเพราะเรื่องนั้น ๆอยากขายจริงๆมีแขกชาวต่างชาติอยู่ด้วยหยุดประชดประชันพรมนั้นซะหากเจ้าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศมังกรในสายตาของแขกชาวต่างชาติคนอื่นๆเจ้าจะรับผิดชอบได้หรือไม่ ภาพลักษณ์และสถานะต้องได้มาด้วยความพยายาม ไม่ใช่การอ้อนวอนของไม่เหมือนแก่ด้วยการเป็นลูกน้องรับใช้ เจ้า โลกแห่งอาหารอันทรงเกียรติของประเทศมังกรกลับยอมให้แค่ไอ้ชาวต่างชาติคนนั้นพยายามบงการสิ่งต่างๆพวกขี้ฝาดตาขาว ดูเหมือนว่าเต้าหู้หมาโผของข้าคงจะไม่มีผู้ที่ชื่น The ชม film was translated นี่คือประเทศ and มังกร narrated by M Media. พวกขี้กาทั้งหมดให้ตายสิผมขอถอนตัวจากการแข่งขันด้วยแชมป์ของการแข่งขัน2-3 ครั้งที่ผ่านมาล้วนแต่ลูกหลานของตระกูลผู้มีอำนาจมันไม่มีส่วนแบ่งเลยสำหรับพวกเราสามัญชนคนธรรมดาผมควรจะรู้เรื่องนี้ตั้งนานแล้วถูกต้องแล้วผมไม่พอใจมานานแล้วกับการดำเนินการลับๆพวกนั้นวงการอาหารของประเทศมังกรกำลังถูกทำลายแบบนี้ผมขอถอนตัวจากการแข่งขันด้วย ฉันก็ด้วย และผมด้วย ท่านกรรมการเสี่ยวหลางข้าและเพื่อนร่วมงานท่านรู้สึกว่าการตัดสินไม่ยุติธรรมพวกเราได้ตัดสินใจแล้วที่จะประกาศถอนตัวจากการแข่งขัน การตัดสินใจของพวกท่านไม่เกี่ยวข้องกับฉันพวกท่านรีบออกไปจากที่นี่ซะ ไม่มันเกี่ยวข้องกับท่านตามกฎของการแข่งขันท่านถูกถอดถอนแล้ว อะไรนะ หากครึ่งหนึ่งของทีมที่เข้าร่วมพร้อมด้วยกรรมการจากประเทศมังกรร่วมกันคัดค้านคำตัดสินของกรรมการชาวต่างชาติข้อกำหนดการถอดถอนก็จะถูกเปิดใช้งานกรรมการชาวต่างชาติที่ถูกถอดถอนจะต้องยอมรับการประลองทำอาหารฝ่ายที่แพ้จะถูกขับไล่ออกจากวงการอาหารถ้าสงสัยว่าท่านเตรียมพร้อมแล้วหรือยังที่จะถูกขับไล่
คนประเทศมังกรช่างเจ้าเล่ห์และฉลาดแก่มคงยิ่งนักข้าเทพเจ้าแห่งการทำอาหารแห่งบุรพามหาสมุทรเขารับคำท้าของพวกเจ้าส่งผู้ท้าชิงของพวกเจ้าออกมาเขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างราบคาบแน่นอนมหาสมุทรตะวันออกถูกล้อมรอบด้วยทะเลใช้ชีวิตอยู่รวมกับปลาทักษะการทำปลาของไอ้สารเลวคนนี้มีความเชี่ยวชาญอยู่บ้างจริงๆ ซาซิมิเป็นการทดสอบการจัดการวัตถุดิบมากที่สุดหลิวปี้เริ่มต้นจากการขายอาหารริมทางเขาจะสามารถจัดการปลาทะเลระดับสูงได้อย่างไรนี่คงจะสูสีกันมากแค่นี้เองหรือใช้ปลาเฉาทำซาชิมิถูกต้องแล้วเจ้าสมควรที่จะใช้เพียงแค่วัตถุดิบคุณภาพต่ำแบบนี้ให้ตายซีซั่นเห็นถูกต้องแล้วใช่ไหมมันคือปลาปักเป้าจริงๆด้วยหนึ่งในปลาที่มีพิษร้ายแรงที่สุดเขาจะใช้ปลาปักเป้าทำซาชิมิหรือใครจะกล้ากินกันการทำซาชิมิด้วยปลาปักเป้าไม่มีแต่เทพเจ้าเท่านั้นที่ทำได้คนประเทศมังกรเจ้าเล่ห์เขาต้องใช้ปลาให้อยู่รวมกับปลาปักเป้าปนเปื้อนปลาด้วยสารพิษไดโทรท็อกซินในปริมาณเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสสัมผัสอย่างมากสมกับเป็นท่านเสี่ยวหลายจริงๆกลเม็ดเล็กๆน้อยๆไม่สามารถรอดพ้นสายตาอันชีพแรงของท่านไปได้มหาสมุทรตะวันออกของข้าเทพแห่งการทำอาหารที่ทรงพลังที่สุดแค่แปรรูปด้วยการปนเปื้อนไฟฟันที่จะเอาชนะข้าคนประเทศมังกรที่อินโซต้องได้รับการสั่งสอนเขาทำบ้าอะไรอยู่ทำงานยุ่งตั้งครึ่งวันแต่ไม่มีซาซิมิแม้แต่ชิ้นเดียวถูกต้องเลยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการทำซาชิมิต้องใช้มีดบางถือมีดทำครัวแล้วสับไปเรื่อยเป็นข้อระบายของประเทศมังกรอย่างแท้จริงโอ้พระเจ้าทุกคนดูเร็วเข้าปลาเชาที่เขาเพิ่งโยนลงไปในน้ำมีเนื้อส่วนหนึ่งหายไปจากตัวมันใช่ไหมช่างเป็นฝีมือมีที่น่าอัศจรรย์อะไรเช่นนี้นี่อาจจะเป็นวิธีที่ถูกต้องในการทำซาชิมิหรือไม่นี่เป็นไปไม่ได้นี่ต้องเป็นของปลอมแน่อะไรนะครึ่งชั่วโมงต่อมาคนประเทศมังกรข้ายอมรับว่าประเมินความสามารถของเจ้าต่ำไปแต่เจ้าคิดว่าจะเอาชนะข้าได้ด้วยจานปลาสลิดที่แปรรูปแบบเพื่อนๆหรือฟันไปเถอะอย่าเพิ่งรีบร้อนซาชิมิของข้ายังไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำอะไรนะเจ้ากำลังโกหกนี่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ทำเสร็จแล้วของเจ้าหรือไม่นี่เป็นแค่อาหารเรียกน้ำย่อยเท่านั้นส่วนผลงานชิ้นเอกที่แท้จริงดูเหมือนว่าเจ้าจะลืมไปแล้วในตู้ปลายังมีวัตถุดิบเหลืออยู่อีกอย่างคนประเทศมังกรที่อินโซเจ้ากำลังพยายามทำซาชิมิปลาปักเป้าอย่างจริงจังหรือมหาสมุทรตะวันออกของข้าเชี่ยวชาญด้านซาชิมิมาเป็น100 ปีแต่เราก็ไม่กล้าจัดการกับสารพิษไดโทรท็อกซินนั่นคืออาณาจักรของเหล่าทวยเทพเจ้าไม่กล้าเพราะเจ้าไร้ความสามารถจำไว้หากเจ้าไม่ชำนาญก็จงฝึกฝนให้มากขึ้นซาชิมิที่แท้จริงไม่ต้องการการตกแต่งที่มากเกินไปมันเพียงแค่ต้องการคงไว้ซึ่งความสดใหม่โดยธรรมชาติของวัตถุดิบซาชิมิปลาปักเป้าเสร็จสมบูรณ์เจ้าคุกเข่าได้แล้วและต้อนรับพระเจ้าของเจ้าเป็นไปไม่ได้สารพิษไดโทรท็อกซินถูกจัดการได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไรเจ้ากำลังโกหกครั้งใหญ่ถ้าไม่เช่นนั้นทำไมเจ้าไม่ลองชิมดูก่อนล่ะอย่างไรก็ตามต้องเป็นเจ้าที่ตัดสินอาหารอันโอชะนี้มนุษยธรรมของเจ้าชั่วร้ายมากพยายามมองอย่าพิษข้าคุณพระท่านรีบไปชิมอาหารจานนั้นเร็วเข้าคุณเสี่ยวหลังนี่เขาทำไม่ได้หรอกวัตถุดิบอันล้ำค่าเช่นนี้ข้าจะปล่อยให้หมาที่เรือนได้ประโยชน์ได้อย่างไร
อย่าทำตัวเป็นคนขี้ขลาดหากเจ้าไม่กล้ากินมันข้าก็ชนะศึกทำอาหารครั้งนี้ เจ้าเป็นมนุษย์เข้าแพงมาสมุทรตะวันออกของข้าทำไปข้ากินได้แต่มันจะต้องเป็นหลังจากเจ้า เดี๋ยว ในเมื่อพวกเขาหาคนมาชิมได้ พวกเราก็ทำได้เช่นกันข้าจะกินให้ท่านเอง ท่านประธานหรือท่าน ไม่ต้องพูดอะไรอีกข้าเชื่อมั่นในความสามารถของท่านหากข้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆอย่าลืมจุดธูปให้ข้าด้วย ที่ข้าหมายถึงก็คือ วัตถุดิบมันล้ำค่าเกินไป อย่ากินมากเกินไป ท่านประธานลืมมีอะไร Bill was translated and ไม่สบายหรือเปล่า narrated by ปลาปักตรงนี้ Amnesia. รสชาติมันเป็นอย่างไรกันแน่ ภาษาอันน้อยนิดของข้าไม่สามารถบรรยายรสชาตินี้ได้ รสชาติที่นุ่มนวลสดใหม่และมีชีวิตชีวานั้น มันช่างเหมือนกับว่าข้าได้กลายเป็นปลา ที่กำลังโบยบินอย่างอิสระในมหาสมุทรรสชาติสวรรค์นี่คืออาหารทิพย์อย่างแท้จริง คุณเสี่ยวหลังคุณกินไม่ได้นะปลาปักเป้าตัวนี้มีพิษร้ายแรงลิวปิงปิงไม่เป็นไรเพราะเขาได้กินยาแก้พิษไปก่อนแล้วนี่คือแผนไร้วางยาผู้เสียหายคุณ คุณสันดูเหมือนว่า ท่านจะอ่านหนังสือ แต่ไม่มากนัก ท่านไม่รู้หรือว่ายังไม่มีอยากแก้พิษปลาปักเป้าในตอนนี้ ยังไงสักคุณก็กินไม่ได้อยู่ดี ฉันเป็นการตัดสินใจของสุภาพบุรุษ ด้วยการวัดของคนใจแคบ ให้ข้าลองชิมแทนเจ้านายของเจ้าอีกครั้งดีไหม คุณสายสุนดูแล้วเข้า มีคนตายจริง ๆ ด้วย ของสิ่งนี้มีพิษจริง คุปปาไปเลยเองโง่เขาแค่เซนทม ท่านผู้เฒ่า ในวัยชราเช่นนี้ ท่านยังชอบเล่นตุกติกมากขนาดนี้ ถึงแม้ว่าชายหนุ่มคนนี้จะไม่น่าสนใจก็ตามฝีมือของเขาชำนาญจริงๆเนื้อปลาปักต้องมีความนุ่มแต่ยังคงความแน่นสดและหวานเมื่อได้ลิ้มรสครั้งแรกมันจะจืดๆและไร้รสชาติแต่เมื่อลิ้มรสอย่างละเอียดจะมีกลิ่นหอมหวานละมุนออกมาอาจกล่าวได้ว่าเป็นรสชาติแห่งความสดใหม่ที่ไม่มีใครโต้แย้ง เจ้ายังตัดสินใจไม่ได้อีกหรือ เหลือแค่ชิ้นสุดท้ายแล้ว สุภาพบุรุษไม่ยืนอยู่ใต้กำแพงที่กำลังจะพังทลายการประลองทำอาหารครั้งนี้จบลงโดยที่ไม่มีฝ่ายใดได้ลิ้มรสอาหารของอีกฝ่ายถือเป็นเสมอคุณสันไปกันเถอะ ไอ้ขี้ขลาด พวกเราจงยกแขนขึ้นและส่งเสียงเชียร์แต่วีรบุรุษผู้เอาชนะมหาสมุทรคุณพาและช่วยประเทศมังกรไว้เทพแห่งการทำอาหารคุณใหม่ลูปี เทพแห่งการทำอาหารเทพแห่งการทำอาหารเทพแห่งการทำอาหาร ๆ เทพแห่งการทำอาหาร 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 ยืนอยู่ที่นี่ เพื่อให้ผู้คนจำนวนมากขึ้น ได้เข้าใจอาหารประเทศมังกร และผู้คนจำนวนมากขึ้นได้เรียนรู้อาหารประเทศมังกร นี่ ก็คือวัตถุประสงค์ของรายการเทพแห่งการทำอาหารแห่งชาติ ดังนั้นสูตรลับสำหรับอาหาร4 จานนี้ ฉันจะเผยแพร่ให้ฟรี เทพแห่งการทำอาหารผู้ใจกว้างของประเทศมังกร ผู้คนทั่วโลก ขอบคุณสำหรับของขวัญของเจ้า ในเมื่อไม่มีใครคัดค้าน ถ้าอย่างนั้นหลังจากไล่คนนอกออกไป หลังจากถูกไล่ออกไปแล้ว เราจะเริ่มการสอน อะไรนะเล่ฉันออกไปคนที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นหรือ มีอะไรอีก ฉันคือเทพแห่งการทำอาหารแห่งมหาสมุทรตะวันออกนั้นหรือแค่พิเศษของพวกคุณนั้นหรือพูดอีกครั้งสิสูตรลับของคุณกำลังถูกเผยแพร่สู่สาธารณะฟรีๆการถ่ายทอดสดทั่วโลกผมทำไมฉันถึงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ เพราะคุณน่าเกลียดเกินไป มันส่งผลกระทบต่อการสอนของฉัน แก คุณเสียวหลาง หยุดทำตัวไม่มีเหตุผล ชาวเน็ตทั่วโลกกำลังรออยู่ เทพแห่งการทำอาหารที่น่านับถือ ประกาศสูตรลับออกมา ถ้าท่านยังไม่ยอมออกไป เราจะใช้มาตรการบังคับ
ใช่รีบๆออกไปซะ เชรีบใส่หัวออกไปซะคุณอังเดรนี่เป็นเรื่องร้ายแรงฉันกำลังดูการถ่ายทอดสดอยู่ด้วยการแจกจ่ายมูลค่าของสูตรลับการทำอาหารอันล้ำค่าเขาไม่ทิ้งแต่ทิกลับภาพลักษณ์เจนลบก่อนหน้านี้ของเขาแต่ยังทำให้เราหูจักรายการเทปแห่งการทำอาหารระดับประเทศเทปแห่งการทำอาหารประเทศมังกรนั้นไม่ธรรมดาคุณอังเดรฉันผู้ความสามารถในการสร้างสรรค์ของเขามากกว่าสิ่งที่เชฟธรรมดาใฝ่ฝันถึงสูตรลับการทำอาหารสำหรับเขาแล้วดูเหมือนจะทำได้ง่ายได้การที่จะสามารถเป็นเทปแห่งการทำอาหารของประเทศได้ในบรรดาพวกเขาใครบ้างที่ไม่ใช่คนอัจฉริยะในบรรดาพวกเขาใครบ้างที่ขาดความลึกซึ้งอัจฉริยะกับอัจฉริยะก็ยังคงแตกต่างกันประเทศมังกรอัจฉริยะที่พูดขึ้นมาจากทะเลทรายแห่งการทำอาหารนี้อย่างไรก็ตามคุณอังเดรถ้าเขายังคงเติบโตต่อไปแบบนี้ฉันเกรงว่าการแข่งขันเทปแห่งการทำอาหารนานาชาติจะคุณคิดมากเกินไปแล้วการแข่งขันเทปแห่งการทำอาหารนานาชาติเป็นจุดสูงสุดที่ประเทศมังกรไม่มีวันเอื้อมถึงอย่างไรก็ตามวันนี้ประเทศมังกรค่อนข้างโดดเด่นฉันคิดว่าเราควรเติบโตนี่คือสูตรลับสำหรับอาหาร4 จาน หลังจากที่เชฟฝึกฝนแล้ว พวกเขาสามารถพัฒนาทักษะการทำอาหารของตนได้ ส่วนคนธรรมดาทั่วไป ด้วยสูตรลับนี้ ตราบใดที่พวกเขาพยายามมากขึ้น ในระดับที่แตกต่างกัน พวกเขาทุกคนสามารถกระตุ้นพรสวรรค์ด้านการทำอาหารของตนได้ เชฟมีความหวัง ดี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  ดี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  เทปแห่งการทำอาหารทรงพลัง ฉันไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตนี้ ฉันจะมีโอกาสได้เป็นเชฟ ฉันจะกลับไปลาออกทันทีถ้าฉันสามารถเป็นเชฟได้ใครจะอยากเป็นนักข่าวห่วยๆแบบนี้ประคุณแม่ของฉันแพลตฟอร์มโทรทัศน์ทั้งหมดและแพลตฟอร์มออนไลน์สนับสนุนรายการเทปแห่งการทำอาหารอย่างเต็มที่ในนามของทุนบริษัทชิซันฟาร์มฉันสนับสนุนเทปแห่งการทำอาหารอย่างเต็มที่ซื้อไว้ส่วนของฉันก็เช่นกันสนับสนุน The film was translated and narrated by M Media. ท่านผู้ชมที่เคารพทุนบริษัทวัตถุดิบรายใหญ่5 แห่งของเราผู้ประกาศต่อสาธารณะว่ามีมาจากปัจจัยที่ไม่อาจต้านทานได้พวกเขากำลังลดโควต้าการส่งออกทุเรียนข้าวโพดปลาและวัตถุดิบอื่นๆไปยังประเทศมังกรปริมาณการลดอาจสูงถึง 90% ระยะเวลาไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนี่คือการความบาดนี่คือการปิดล้อมปัจจัยที่ไม่อาจต้านทานได้อะไรกันฉันคิดว่าพวกเขาไม่แม้แต่จะหาข้ออ้างด้วยซ้ำเราเพิ่งก่อตั้งแบรนด์เทปแห่งการทำอาหารประเทศมังกรเพื่อส่งเสริมให้ทุกคนเรียนรู้การทำอาหารและนี่คือช่วงเวลาที่เราต้องการวัตถุดิบจำนวนมากอย่างแท้จริงการเคลื่อนไหวในช่างลงเชียนท่านมีความคิดเห็นอย่างไรการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบก็ไม่ต่างอะไรกับการเพิ่มรายได้และลดต้นทุนต่อประเทศได้จากแหล่งที่มาของวัตถุดิบการเพิ่มรายได้ไม่สามารถทำได้เราทำได้เพียงแค่ลดต้นทุนคุณหมายความว่าเราทุกคนควรกินให้น้อยลงอย่างนั้นหรือคุณเจ้าเดี๋ยวไรเสียคุณก็เป็นผู้จัดการทั่วไปคุณช่วยใช้สมองหน่อยได้ไหมสิ่งที่ผมหมายถึงคือโครงการเทฟระดับชาติจะต้องถูกระงับไว้ก่อนเราจะกลับมาดำเนินการต่อในภายหลังขึ้นอยู่กับสถานการณ์ไม่ได้เด็ดขาดแผนเชฟระดับชาติเกี่ยวข้องกับความหวังในการพังอาจขึ้นของประเทศมังกรและยังเป็นอนาคตของวงการอาหารของประเทศมังกรด้วยมันจะถูกยกเลิกไม่ได้อย่างเด็ดขาดคุณจะใจเย็นถ้าอาหารของประเทศมังกรไม่สามารถอยู่รอดได้ในปัจจุบันเราจะมุ่งเน้นไปที่อนาคตได้อย่างไรหลิวปีไอ้แก่สารเลวที่ชื่อปาคนนั้นกำลังตามหาคุณอยู่ พวกเจ้าคนประเทศมังกรชั้นต่ำนี่คือผลของการดูหมิ่นพวกเราท่านเซียวลานขอให้ข้านำสารมาบอกพวกเจ้าตราบใดที่พวกเจ้ามอบสูตรลับให้และคุกเข่าขอโทษพวกเราจะแสดงความเมตตามิฉะนั้น ฉันขอโทษ คุณแก่แล้วและกระดูกของคุณก็อ่อนนุ่มแต่กระดูกของฉันแข็ง ฉันคุกเข่าไม่ได้ สวัสดี หลิวปี แล้วพวกเราล่ะ ทุกคนไม่ต้องกังวล แค่ทำตามที่ประธานเฉียนพูด ถ้าอย่างนั้นผมจะไปแจ้งทีมงานโครงการอยู่นี้โครงการเทฟระดับชาติถูกระงับ ไม่ บอกให้พวกเขาเพิ่มความพยายามในการประชาสัมพันธ์ พรุ่งนี้เราจะเน้นการโปรโมทวัตถุดิบใหม่เป็นหลัก วัตถุดิบใหม่เหรอ ทำไมพวกคุณถึงมองมาที่ฉันกันหมด ประธานเฉียนบอกว่าให้เพิ่มรายได้และลดต้นทุนใช่ไหม
ในเมื่อเราไม่สามารถลดต้นทุนได้ เราก็จะเพิ่มรายได้ ประเทศมังกรกว้างใหญ่และอุดมไปด้วยทรัพยากร และเต็มไปด้วยผู้คนที่มีความสามารถการค้นหาวัตถุดิบใหม่ มันจะไม่ง่ายได้อย่างไร แต่ว่าวัตถุดิบที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบเหล่านี้ จะมีใครกล้ากินไหม ไม่ต้องกังวลวัตถุดิบของวันพรุ่งนี้ จะทำให้ทุกคนประหลาดใจอย่างแน่นอน เซียวหลางแผนของคุณดูเหมือนจะล้มเหลวแล้ว ผมขออภัยครับ คุณอังเดรผมทำธรรมชาติของมนุษย์ของชาวประเทศมังกรทำไป ผมคิดว่าเราควรจะกดดันพวกเขาต่อไป ตัวอย่างเช่นในระดับโลกสังหารโครงการของเขา คุณเข้าใจผิดแล้วเซียวหลางผมสงสัยว่าคุณเคยตกปลาไหม การต่อสู้กับปลาที่กำลังดิ้นรนอย่างรุนแรงเป็นการกระทำที่โง่เขลาที่สุด ในเมื่อพวกเขาใจกว้างขนาดนี้ที่จะเปิดเผยสูตรอาหารต่อสาธารณะทำไมเราจะไม่ยอมรับมันด้วยความยินดีล่ะครับเสี่ยวหลางได้รับบทเรียนแล้วจำไว้ว่าวัตถุดิบอาหารอุปกรณ์ครัวมาตรฐานการทำอาหารและแม้แต่วัฒนธรรมอาหารล้วนอยู่ในมือของเราโครงการเชฟระดับท็อปเล็กๆของประเทศมังกรจะสามารถนำพาประเทศมังกรให้พลิกสถานการณ์ได้จริงหรือผมเข้าใจแล้วครับคุณอังเดรทักษะการทำอาหารของท่านน่าทึ่งมากและวิสัยทัศน์ของท่านก็ลึกซึ้งยิ่งกว่าเป็นแบบอย่างที่แท้จริงในหมู่เชฟเป็นมาตรฐานสำหรับเทพแห่งเชฟผมจะต้องเรียนรู้จากคุณอังเดรต่อไปผมสงสัยว่าเทพแห่งเชฟกำลังเตรียมอะไรอยู่ในวันนี้ สูตรลับนั้นดี The film was translated แต่ส่วนผสมแพงเกินไป and narrated by M. Meek. ถั่วเหลืองราคาพุ่งสูงขึ้น แม้แต่เต้าหู้ก็เริ่มซื้อไม่ไหวแล้วตราบใดที่ฉันสามารถเป็นเชฟได้ ส่วนผสมจะแพงแค่ไหนก็ไม่สำคัญหรอก ฉันขายรถของฉันไปแล้ว ฉันต้องทุ่มเททุกอย่างให้กับเรื่องนี้ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่และเพื่อนๆทางออนไลน์สำหรับการสนับสนุนรายการเทพเชฟของปวงชนนี้ วันนี้เราจะไม่พูดถึงสูตรลับ เราจะมาพูดคุยกันถึงวัตถุดิบของประเทศมังกรที่ผมได้ค้นพบ ประเทศมังกรจะมีวัตถุดิบใหม่ได้อย่างไรกัน ประเทศมังกรจะมีวัตถุดิบใหม่ได้อย่างไรกัน เป็นไปไม่ได้ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญยังบอกว่าสภาพอากาศและคุณภาพดินของประเทศมังกรนั้นไม่ดี ทั้งรสชาติและโภชนาการของอาหารไม่สามารถตามทันการพัฒนาวัตถุดิบได้ นี่ถือได้ว่าเป็นของปลอมเท่านั้น แม้ว่าวันนี้คุณจะฆ่าฉันหรือบังคับให้ฉันกระโดดตึก ฉันก็ยังจะไม่กินวัตถุดิบของประเทศมังกรแม้แต่คำเดียว อาหารที่ปรุงแล้ว น่าหัวเราะวัตถุดิบของประเทศมังกรหรือแม้แต่คุณของประเทศมังกรเองก็ยังไม่กล้ากินพวกคุณกำลังแนะนำอะไรกันแน่ ถูกต้องรีบประกาศสูตรลับออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะเลิกติดตาม ลูปี้แกได้รับแต่งตั้งให้เป็นเทพแห่งเชฟแกกำลังพยายามทำให้คนในประเทศมังกรกินยาหรอ ซุนเหมิงไอสารเลวทำไมแกถึงสร้างปัญหาอีกแล้วรปภอยู่ไหน อยู่ตะโกนได้แล้วแทนประทาลิวพวกยามรักษาความปลอดภัยของคุณทุกชั้นจัดการไปนานแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณจึงกระตือรือร้นที่จะไล่ผมไปขนาดนี้คุณตัวว่าผมจะเปิดปล้องการหลอกลวงของคุณหรือ กลโกงอะไร หยุดพูดเรื่องไร้สาระที่นี่เดี๋ยวนี้ ผมพูดเหลวไหลหรือคุณกำลังดำเนินการภายใต้หน้ากากของเทพแห่งเชฟของคนทั้งประเทศอาศัยการประกาศสูตรลับเพื่อรวบรวมความนิยมและจากนั้นใช้ประโยชน์จากการขาดแคลนวัตถุดิบคุณก็เปิดตัววัตถุดิบในท้องถิ่นเพื่อทำกำไรมหาศาลแล้วคนนี้ไปผมพูดเหลวไหลหรือผมไม่คิดเลยว่าวิธีการของคุณจะหยาบคายขนาดนี้พยายามหลอกทุกคนโดยยาไม่กี่ใบหรือคุณถึงกับไม่สามารถซื้อรายงานการทดสอบได้เลยหรือท่านเทพแห่งเชฟครับผมมีรายงานผลการทดสอบแล้วข้อมูลน่าทึ่งมากพวกคุณมองผมทำไมกันผมไม่ได้มาสายใช่ไหมเจ้าขวงเร็วเข้ามีรายงานผลการทดสอบจริงๆหรือเป็นไปได้ไหมว่านี่เป็นเพียงแค่การล็อกโน้ตที่ถูกบรรจุที่พอยันดี ฉันบอกคุณแล้วพายจ้ะตกลงมาจากฟ้าได้อย่างไร เทพแห่งการทำอาหารนี่มันอะไรกันแน่ ความฝันที่ทุกคนจะได้เรียนทำอาหาร ฉันเข้าใจแล้ว พวกเขาแค่จ้องมองเงินในกระเป๋าสตางค์ของเรา คุณโมพอที่จะใช้เจ้าคุณเป็นหน้ามานักแสดงทุกคนเข้าประจำที่แล้วถึงเวลาประกาศราคาแล้วใช่ไหมบอกมาเงินเท่าไหร่ผมจะเอาทั้งหมด ซุนน้อยใจกว้างมาก ราคาคือ 200,000 คุณว่าเท่าไหร่คุณต้องการ200,000สำหรับยาจานเดียวหรือ 200,000 ต่อต้น เหลียวปี้ เจ้าคนไร้หัวใจ คุณชายสุนุตสาห์เสนอซื้อวัตถุดิบของเจ้า ไม่สำนึกบุญคุณก็ไม่เป็นไร แต่เจ้ากลับรีดไถเขาเนี่ยนะ ผมต้องขออภัย ผมขายของตามบุคคล
คนธรรมดาได้ไปฟรีๆส่วนพวกคุณ2 คน ผมต้องคิดค่าเสียหายทางจิตใจ เพราะทันทีที่ผมเห็นพวกคุณ2 คน ผมรู้สึกอยากอาเจียน เจ้า คุณหมายความว่ายังไง ถ้าคุณไม่มีปัญญาจ่ายก็รีบใส่หัวไปซะ อย่ามาขัดขวางการถ่ายทอดสดของเรา ซื้อแน่นอนว่าผมจะซื้อผมเกือบจะถูกคุณดิมเบนความสนใจแล้วเดี๋ยวไรก็ตามในฐานะผู้ซื้อผมควรจะรู้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับวัตถุดิบใช่ไหมเชฟลิวทำไมคุณไม่แนะนำให้ทุกคนฟังอีกครั้งละ เอาล่ะ ในเมื่อลูกค้ามีความต้องการ ผมก็จะสนองให้แน่นอน วัตถุดิบนี้ มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มนวลและรสชาติอร่อย รสชาติเป็นเอกลักษณ์และปลอดภัยในการบริโภค The film was ยิ่งไปกว่านั้น translated ยังมีสารอาหารที่ and อุดมสมบูรณ์ narrated by M Media. สามารถพบเห็นได้ทุกที่ในประเทศมังกร รูปทรงของมันมีเอกลักษณ์ ผมได้ตั้งชื่อมันว่า กุยช่าย แค่คุณบอกว่าปลอดภัยก็ไม่ได้หมายความว่ามันปลอดภัยและแค่คุณบอกว่ามีคุณค่าทางโภชนาการก็ไม่ได้หมายความว่ามันมี ถ้าคุณไม่เชื่อผม เราได้ติดต่อหน่วยงานทดสอบที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศ และพวกเขาได้ออกรายงานการทดสอบในชั่วข้ามคืน ข้อมูลการทดสอบมันง่ายเกินไปที่จะปลอมแปลงเว้นแต่จะมีคนชิมอาหารจานนี้ แน่นอน เพื่อนๆที่อยู่ที่นี่ ใครยินดีบ้าง ไม่ผมมีผู้สมัครที่เหมาะสมอยู่ที่นี่พวกเขาน่าจะมาถึงในไม่ช้าส่วนมันคุณหมายความว่าอย่างไรคุณกำลังหาคนตายมาทดสอบอาหารหรือนี่คือผู้ป่วยที่แพ้ยารุนแรงที่หาได้ยากวัตถุดิบใดๆสำหรับเขาแล้วก็เหมือนยาพิษการใช้เข้ามาทดสอบอาหารจานนี้จะดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเห็นไหมเราสามารถตัดสินคุณภาพของวัตถุดิบได้จากปฏิกิริยาของเขาถ้าเขาไม่มีปฏิกิริยาใดๆก็พิสูจน์ได้ว่าวัตถุดิบนี้เป็นของปลอมอย่างแน่นอน คุณกำลังทำตัวไม่มีเหตุผล พวกเรา เชฟที่ยอดเยี่ยมไม่เคยเลือกผู้ที่มารับประทาน ถ้าคุณเลือก ที่จะให้เขาได้ลองชิมอาหารจานนี้ ผมไม่มีข้อโต้แย้ง หอมมากนอกเหนือจากกลิ่นหอมสดชื่นของไข่ยังมีกลิ่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนนี่คือกลิ่นหอมของกุยช่ายหรือผมอยากลองชิมสักคำจริง ฉันเกลียดไข่ที่สุด แต่วันนี้รู้สึกพิเศษมาก ฉันอยากกินมันจริงๆ เป็นไปได้ไหมว่าการใส่กุยช่ายคือวิธีที่ถูกต้องในการเตรียมไข่ ๆกลิ่นหอมน่ากินมากกุยช่ายเป็นวัตถุดิบที่ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆหรือไม่ผู้ป่วยไม่มีปฏิกิริยาใดๆดูเหมือนว่าฉันจะคิดมากไปเอง สูตรลับกุยช่ายผัดไข่เสร็จสมบูรณ์แล้ว คุณสามารถให้คนของคุณชิมอาหารได้แล้วตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะรอดูวัตถุดิบของคุณคงจริงแค่ไหนคาดว่ามันเป็นของปลอมเสนอคนที่คุณหามาไม่แพ้อาหารหรือทำไมเขากินอย่างมีความสุขขนาดนั้นคุณก็เป็นหน้าหมายของเราด้วยหรือการแสดงเป็นหน้าหมายของคุณแย่มากเป็นไปไม่ได้นี่เป็นไปไม่ได้เขาไม่ป่วยหรือเสร็จแล้วอาการตายของเขาไม่กำเริบวัตถุดิบพวกนี้ต้องเป็นของปลอมแน่ๆเจ้ากินวัตถุดิบปลอมเข้าไปเจ้ารู้สึกไม่สบายตัวหรือไม่ผมรู้สึกอบอุ่นไปทั้งตัวผมรู้สึกมีพลังมากกว่าเมื่อก่อนต้องมีปรากฏการณ์พิเศษบางอย่างลองสัมผัสดูอีกครั้งถ้าผมต้องพูดจริงๆว่ามีอะไรผิดปกติไหมการยืนตัวตรงนับไหมเจ้าอายุมากขนาดนี้แล้วยังกินยัดอยู่ได้อีกหรือไร้สาระสิ้นดี นี่เป็นเรื่องผิดปกติจริงๆ ผมลืมบอกทุกคนไป กุยช่ายสามารถบำรุงและให้ความอบอุ่นแก่ตับและไตได้ กล่าวอีกในหนึ่ง มันสามารถเพิ่มสมรรถภาพทางเพศชายได้ ให้ตายสิไม่น่าแปลกใจเลยที่ผู้ป่วยรายนี้อายุมากแล้วแต่ยังสามารถยืนตัวตรงได้แล้วผมจะซื้อสิ่งนี้ได้ที่ไหนสิ่งที่ผมหมายถึงคือเพื่อนของผมต้องการมัน ฉันจำได้ว่า ฉันเหมือนเคยเห็นผักชนิดนี้ ข้างแปลงผัก ช่างเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง เราจะประกาศในไม่ช้านี้เกณฑ์การคัดเลือกกุยช่ายและสูตรลับสำหรับไข่ผัดกุยช่ายแน่นอนว่าทุกคนสามารถมาที่ซันฟานและที่เวส่วนของเราเพื่อซื้อกุยช่ายระดับพรีเมียมยินดีต้อนรับประเทศมังกรกว้างใหญ่และอุดมไปด้วยทรัพยากร มีวัตถุดิบมากมายเหมือนกุยช่าย รากบัวและผักชีน้ำในน้ำ เห็ดมัสตาเกตและดักแด้พึ่งบนภูเขาเป็นต้น มีใครบางคนต้องการปิดล้อมงั้นหรือ ผมคิดว่า เขาคิดมากเกินไปแล้ว ผมคิดว่า เขาคิดมากเกินไปแล้ว เซียวหลังกุยช่ายเหล่านี้มันมีสรรพคุณทางยาดอกจริงๆหรือครับคุณอังเดรผมได้ให้คนทดสอบพวกมันเรียบร้อยแล้วกุยช่ายหลังจากการแปรรูปอย่างง่ายมีผลกระตุ้นความต้องการทางเพศ
แน่นอนอยู่แล้วผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพที่สุด The Mà chạc film sự was lắcของเขา translated and มัน narrated น่า by สะเทือนขนาดนั้น M หรือ Media. ถ้าอย่างนั้นโปรดขอให้เซียวหลังส่งผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปมาที่บ้านของฉันหน่อยฉันต้องการตรวจสอบด้วยตัวเองเซียวหลังคุณคิดว่าส่วนผสมที่เขาพูดถึงในตอนท้ายนั้นเป็นของจริงหรือของปลอมแม้ว่าวิธีการตัวอาหารจะยังไม่ถูกค้นพบแต่จากผลการทดสอบเราสรุปได้ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่มันเป็นส่วนผสมของแท้ให้ตายสิการปิดล้อมส่วนผสมจะต้องถูกยกเลิกก่อนกำหนดแต่มันเพิ่งจะผ่านไปไม่ถึง2 วันประเทศมังกรได้ค้นพบส่วนผสมใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงโดยธรรมชาติแล้วกำลังอาหารจึงอยู่เฉยไม่ได้พวกเขาส่งข้อความมาหาฉันว่าพวกเขาต้องการยกเลิกการปิดล้อมและทำการค้าขายคุยใช้กับประเทศมังกรเช่าเป็นทุนในทุนที่มังกรไกลได้แค่จริงๆน่ารังเกียจประเทศมังกรโชคดีเหลือเกินพวกเขานี่รอดจากภัยพิบัติได้ก่อนหน้านี้ฉันดูถูกเขามากเกินไปจริงๆใครจะไปคิดว่าเขาจะใช้กุยใช้จริงๆเพื่อทำลายพระวจนะนั้นให้ตายสิคุณอังเกรเกิดอะไรขึ้นอยู่ครับฉันได้รับข่าวว่าประเทศมังกรได้ยื่นส่วนผสมลายันต่อสมาคมการทำอาหารเซียวหลังเราไม่สามารถรอต่อไปได้อีกแล้วเทปแห่งการทำอาหารของประเทศมังกรจะต้องหายไปอะไรนะแค่รายการเดียวของเขาก็ทำลายการปิดล้อมส่วนผสมของประเทศมังกรที่ยาวนานหลายปีสูตรลับและแม้แต่ความคิดเห็นของสาธารณชนถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปฉันเกรงว่าโลกแห่งการทำอาหารของประเทศมังกรจะกลับมาพังงาดอีกครั้ง หลิวปี รายการล่าสุดของเราบนอินเทอร์เน็ต ดังระเบิดไปเลย ต้นกุยช่ายขายดีเป็นบ้าไปทั่วโลก ดูสิ การจองสำหรับรายการถัดไปของเราทะลุ 1,000 ล้านคนไปแล้ว รายการของเราประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ประธานหลิว อย่าลืมเป้าหมายของเรา คือการให้ทุกคนในประเทศมังกรเรียนรู้วิธีการทำอาหาร และเพื่อให้โลกแห่งการทำอาหารของประเทศมังกรก้าวไปสู่จุดสูงสุดของโลก ทำไมต้องเรียกผมว่าประธานหลิวด้วยล่ะ เรียกผมว่าปิงปิงก็พอ ที่จริงแล้วผมอยากรู้มาก ต้นกุยช่ายช่วยเพิ่มพลังชีวิตของผู้ชายได้จริงหรือเปล่า แน่นอน ประธานหลิว ไม่ ปิงปิง คุณอยากลองชิมไหม แน่นอน ที่นี่เหรอ ท่านเทพแห่งการทำอาหารข่าวดีกลุ่มส่วนผสมหลักต่างหากได้ทำประกาศของพวกเขาไปแล้วและยังบอกว่าพวกเขาต้องการเสริมสร้างความร่วมมือกับเราขอให้เราเพิ่มปริมาณการจัดหากู้ชายฉันดูถูกพวกที่วิ่งตามกันเท่านั้นพวกเขาก็ด้วยทำไมพวกคุณถึงไม่มีความสุข มีความสุข พวกเรามีความสุข ผู้จัดการเจ้าทำไมคุณมาแค่คนเดียว ผู้จัดการเฉียนและคนอื่นๆอยู่ไหน เซียวมาไปที่สถานที่แจ็คแมวลินฉลองแล้วจู่ๆแทนเฉียนก็ปวดท้องดังนั้นฉันจะมาหาคุณคนเดียว ผู้จัดการเจ้า ถ้าคุณมีเหตุผลได้เหมือน ผู้จัดการเฉียนและคนอื่นๆบ้าง ท่านประธานหลิวท่านพูดว่าอะไรนะครับ ไม่มีอะไร ปิงปิงหมายความว่า เราควรจะรีบไปตอนนี้ อย่าปล่อยให้พวกเขารอนานเกินไป ใช่ เป้าหมายปรากฏตัวแล้ว กลไกทั้งหลายเข้าประจำที่ ท่านชินทำเกินไปแล้วหลังจากไปเข้าห้องน้ำเขาก็จะไปโดยไม่รอพวกเราและบอกให้ฉันรีบตามไป ถ้าอย่างนั้นประธานเจ้าทำไมท่านไม่รีบมาล่ะ วางใจได้เลยครับท่านประธานหลิวเดี๋ยวได้ก็ตามฉันก็เป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งฉันจะทิ้งพวกคุณ2 คนไว้ข้างล่างได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้นข้าต้องขอบคุณท่านประธานเจ้าอย่างแท้จริง ระวัง คุณขับรถเป็นอย่างไรบ้าง ทุกคนระวังตัวด้วย นี่คือการซุ่มโจมตีที่มุ่งเป้ามาที่เรา แกกำลังหาที่ตาย จะเป็นใครไปได้อีก นั่นไม่ถูกต้อง ทำไมรถพยาบาลถึงมาถึงเร็วขนาดนี้ ขอต้อนรับสู่สถานที่จัดการแข่งขัน เทพแห่งการทำอาหารนานาชาติครั้งที่ 15 ก่อนอื่นขอเชิญต้อนรับเทพแห่งการทำอาหารโลกคนก่อน รา The ชาแห่ง film เฟรน was ช์ฟราย translated ผู้สร้างสรรค์อาหารผู้ยิ่งใหญ่ and narrated by M Media. ปรมาจารย์ด้านอาหาร คุณอังเดนจากอเมริกา โอ้พระเจ้าช่วย เทพแห่งการทำอาหาร
ต่อไปขอเชิญต้อนรับผู้เข้าแข่งขันจากประเทศอื่นๆเข้าสู่สนาม ดีอันเดรคุณอันเดรบรูมีได้รับการจัดการอย่างเหมาะสมแล้วจัดการได้สะอาดหมดจดหรือไม่วางใจได้เลยผู้อาวุโสป่าและฉันได้ออกแบบปฏิบัติการสังทะเลาะเราถึงขับส่งสายลับพลีชีพที่ซ่อนอยู่ในประเทศมังกรรถพยาบาลในที่เกิดเหตุทุกระเบิดเป็นชิ้นๆตราบใดที่เขาติดกับดักและขึ้นรถคันนั้นเขาก็ไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้คือทีมประเทศมังกรซึ่งยังมาไม่ถึง เหลือเวลาอีก 5 นาทีจนกว่าการแข่งขันจะเริ่มขึ้น ตามกฎของการประชุม ผู้ที่มาสายจะถูกตัดสิทธิ์โดยไม่มีข้อยกเว้น เรายังคงหวังว่าผู้เข้าแข่งขันจากประเทศมังกรจะสามารถมาถึงได้ทันเวลา เทพแห่งการทำอาหารของประเทศมังกรพลาดการแข่งขันจริงๆด้วยน่าเสียดายฉันยังอยากจะถามเขาเกี่ยวกับวิธีการเตรียมกุยช่ายแบบอื่น พวกคุณจะไม่มีโอกาสนั้นเลย ฉันได้ยินมาว่าเทพแผงการทำอาหารของประเทศมังกรถูกสังหารในการโจมตีของผู้ก่อการร้าย น่าเสียดายกุยช่ายช่วยครอบครัวของฉันไว้สาธุขอให้เขาไปสู่สุคติผู้อาวุโสป่าได้ทำคุณงามความดีอย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้เขาหวังว่าพวกเราจะสนับสนุนเขาให้เขาร่วมในฐานะตัวแทนของประเทศมังกร ทุกท่านวันนี้ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนทีมประเทศมังกรเข้าร่วม แกไอ้สุนัขไร้ยางอายกล้าดียังไง เขาเอง ผู้กอบกู้มนุษย์ทั่วโลก วัตถุดิบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษนี้ ผู้คนพบกุยช่าย ขอเชิญพวกเราต้อนรับอย่างอบอุ่น หลิวปี้เทพแห่งการทำอาหารแห่งประเทศมังกร เทพแห่งการทำอาหารประเทศมังกรฉันสนับสนุนคุณ อย่าลืมเผยแพร่สูตรอาหารรสเลิศที่เกี่ยวข้องกับกุยช่ายอีกนะ คุณช่วยรักษาศักดิ์ศรีฉันไว้ราวกับพระเจ้าคุณช่วยครอบครัวของฉันไว้สาธุไม่มีแม้แต่คนเดียวสมาชิกผู้ชมประเทศมังกรอยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราจะต้องต่อสู้เพียงลำพัง ฉันขอโทษ คุณหลิว แม้ว่าเธอจะไม่มีอาการบาดเจ็บร้ายแรง หน้าผากของเธอถูกเศษซากที่กระเด็นมาโดน ขณะนี้เธออยู่ในภาวะผากเธอจะตื่นขึ้นมาได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับโชคชะตา เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ฉันไม่มีระบบนั้นหรือ ระบบ คุณช่วยเธอได้ไหม กำลังสร้างภารกิจอัตโนมัติสร้างเสร็จสมบูรณ์ภารกิจคว้าตำแหน่งเทพแห่งการทำอาหารโลกรางวัลรักษาหลิวปิงปิงกำหนดส่งภารกิจ5 วันคุณยอมรับหรือไม่ ยอมรับ เทพเชฟโลก ต้องเป็นฉันแน่ๆหลีกไป ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายมาถึงแล้ว บุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตโปรดออกจากพื้นที่ การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ทีมที่เข้าร่วมทั้งหมดเข้าประจำที่แล้ว ต่อไปเราจะประกาศกฎใหม่สำหรับการแข่งขัน เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอาหารโลก ได้รับการอนุมัติจากสมาคมอาหารโลก รูปแบบการแข่งขันได้เปลี่ยนจากการประเมินอาหารจานเดิม เป็นการเปรียบเทียบโดยอิงจากอุปกรณ์ทำอาหารวัตถุดิบสูตรลับ และวัฒนธรรมอาหารจะมีการเปรียบเทียบใน4 ด้านนี้ จะไม่มีการแต่งตั้งกรรมการตัดสินเฉพาะ คนประเทศมังกรที่อิมโซฟันไปเถอะว่าจะได้เป็นเทพแห่งการทำอาหารโลกฟันท็อปไปเถอะแกฟังกดให้ดีมิฉะนั้นคุณจะถูกคัดออกแกใจแน่ มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 6 ทีมในการแข่งขันครั้งนี้ ทีมจะต้องจับฉลากเพื่อทำภารกิจที่กำหนดไว้ในฉลากให้สำเร็จ ฉลากแต่ละใบมีระดับความยาก5 ระดับตั้งแต่ A ถึง D จะมีการให้คะแนนสำหรับการทำภารกิจสำเร็จ ความล้มเหลวจะส่งผลให้ถูกหักคะแนน10 เท่า คะแนนติดลบจะส่งผลให้ถูกคัดออก ผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุดจะเป็นเทพแห่งการทำอาหารโลก มีการเพิ่มคะแนนการทำอาหารในการแข่งขันครั้งนี้คำนวณจากผลงานในอดีตของแต่ละทีม คะแนนการทำอาหารสามารถใช้เพื่อชดเชยการหักคะแนนจากความล้มเหลวหรือยื่นขอปรับลดระดับภารกิจ คะแนนของแต่ละทีมที่เข้าร่วมมีดังนี้ นี่มันจงใจเล่นงานประเทศมังกรของเราชัดๆนี่มันไม่ยุติธรรมผมขอประท้วง การประท้วงไม่มีผล หากคุณต้องโทษใครสักคนก็โทษ ทีมประเทศมังกรสำหรับผลงานในอดีตที่ย่ำแย่ของพวกเขา อเมริกาของเรามีคะแนนมากมายขนาดนี้เรามีโอกาสติดท่าได้นับไม่ถ้วนพวกคุณมีอะไรมาแข่งกับฉันได้ ตอนนี้เข้าสู่การแข่งขันรอบแรก การจับฉลากเริ่มต้นขึ้น The film was ก่อนอื่นขอเชิญเทพแห่งการทำอาหารของอเมริกา translated by คุณอังเดน Media. ขึ้นสู่เวที อเมริกาจับฉลากได้ระดับความยาก B
ลดระดับความยากลงสู่ระดับต่ำสุด อเมริกาใช้คะแนนการทำอาหาร4คะแนนลดระดับความยากลงเหลือระดับดีอเมริกามีคะแนนเหลืออยู่ 1,696 คะแนนต่อไปขอเชิญทีมอื่นๆขึ้นสู่เวทีเพื่อจับฉลากในที่สุดขอเชิญผู้เข้าแข่งขันจากทีมประเทศมังกรขึ้นเวทีเพื่อจับฉลากน่าเสียดายทีมประเทศมังกรจับฉลากได้ภารกิจที่มีความยากระดับ A ท่านเลือกที่จะลดระดับความยากหรือไม่ ประเทศมังกรมีแค่คะแนนเดียวพวกเขาจ่ายค่าลดระดับขั้นต่ำยังไม่ได้พิธีกรครับหยุดล้อเล่นได้แล้ว ทีมประเทศมังกรไม่ได้เลือกลดระดับความยากเช่นนั้นตามกฎการแข่งขันเราจะประกาศภารกิจที่มีความยากสูงสุดก่อนอะไรนะนั่นเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง ภารกิจที่ทีมประเทศมังกรจับฉลากได้คือภายใน12ชั่วโมงโดยใช้มีดทำครัวที่ขึ้นสนิมแกะสลักดอกนาซิสซัสบนเต้าหู้จะต้องไม่มีข้อบกพร่องใดๆอย่างเด็ดขาด โอ้พระเจ้าช่วยภารกิจนี้มันบ้าคลั่งสุดๆไปเลย ภารกิจเช่นนี้บางทีอาจมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ทำสำเร็จได้ ชาวประเทศมังกรถ้าพวกคุณไม่พอใจพวกคุณสามารถเลือกที่จะลดระดับได้ลืมพวกคุณไปเลยไม่มีคะแนนให้ลดระดับสุดยอด การแข่งขันจะเริ่มต้นด้วยผู้เล่นที่ได้รับความยากสูงสุดดังนั้นขอเชิญผู้เล่นทีมประเทศมังกรเตรียมตัวให้พร้อมโดยเร็วการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นชาวประเทศมังกรอย่าดิ้นรนเลยยอมแพ้ซะอะไรเป็นไปไม่ได้ไอ้สัตว์เลวแกกำลังรบกวนการแข่งขันนี่เป็นคาลาเมอร์กวนกรรมการอยู่ไหนในการแข่งขันนี้ไม่มีกรรมการเข้ามาเกี่ยวข้องเขามันตายไปแล้วเซียวหลานไม่ได้เข้าไปในสถานที่ทำอาหารของคู่แข่งจึงไม่ถือเป็นคาลาเมอร์ยิ่งไปกว่านั้นในฐานะเชฟไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามต้องมีสมาธิอยู่เสมอดูเหมือนว่าเขายังไม่มีคุณสมบัติพอผลงานชิ้นเอกที่ไร้ทิฏฐิเทพแห่งการทำอาหารของประเทศมังกรต่อหน้าทุกคนได้สร้างปาฏิหาริย์ขึ้นการใช้อุปกรณ์ครัวที่น่าทึ่งอะไรเช่นนี้ภรรยารีบมาดูผลงานชิ้นเอกของเทพเจ้าเร็วนี่คือผลงานศิลปะที่สมบูรณ์แบบที่สุดอย่างแท้จริงที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตเช่นนั้นอาหารอร่อยก็สามารถชมได้ด้วยหรือเทพแห่งการทำอาหารทรงพลังเทพแห่งการทำอาหารสุดยอดมากเทพแห่งการทำอาหารสุดยอดมากพวกแกสองคนในสารเลวยังพยายามที่จะส่งผลกระทบต่อผลงานของเทพแห่งการทำอาหารผู้ยิ่งใหญ่อีกหรือฟันพลังไว้ไปเถอะคุณเจ้าโปรดช่วยเราติดต่อคุณเฉียนเราต้องหาทางแก้ไขมิฉะนั้นไม่ช้าก็เร็วเราจะแพ้พวกเราไม่ได้ The ชนะใน film รอบ was แรกหรือสถานการณ์ไม่ดี translated เยี่ยมหรือ and narrated by M Media. ไม่เราวงเวียนอยู่ภายใต้กฎของคู่ต่อสู้ถ้าเราแพ้เพียงรอบเดียวมันจะจบสิ้นโดยสมบูรณ์ถ้าเราต้องการชนะเราต้องแหกกฎเอาล่ะคุณบังคับให้ฉันทำเช่นนี้ในการแข่งขันอุปกรณ์ครัวเมื่อวานนี้ยกเว้นทีมประเทศมังกรทีมอื่นทั้งหมดเลือกที่จะลดระดับความยากคะแนนของแต่ละทีมมีดังนี้ตอนนี้ขอให้เราดำเนินการต่อในวันนี้การแข่งขันวัตถุดิบก่อนอื่นขอเชิญต้อนรับผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดเทพแห่งการทำอาหารจากทีมประเทศมังกรขึ้นสู่เวที
ทีมประเทศมังกรจับฉลากได้ การจับฉลากระดับเอทซึ่งเป็นความยากสูงสุด ภารกิจคือการใช้วัตถุดิบ1 อย่างเพื่อสร้างสรรค์อาหารที่มี10 รสชาติ นี่มันรู้ตลกอะไรกันภารกิจระดับความยากเอสนี้ไม่ได้ตั้งใจให้ใครทำสำเร็จเลยใช่ไหม การจับฉลากระดับ A การจับฉลากระดับเอทประเทศมังกรกำลังประสบกับโชคร้ายที่เลวร้ายอะไรเช่นนี้ พวกเขาจะถูกคัดออกในวันนี้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่พวกแกได้รับจากการยิงสงเมื่อวานนี้พูดราวกับว่าตำแหน่งเทพแห่งการทำอาหารโลกได้ตกอยู่ในมือของพวกแกแล้วลองมาแข่งขันตอนนี้เลยสิ น่าเสียดายทีมประเทศมังกรจับฉลากได้โชคที่แย่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป เดี๋ยว ทำไมคุณไม่ถามฉัน ว่าฉันเลือกที่จะลดระดับหรือไม่ แกอยากจะลดระดับความยากคะแนนอาหารแกมีไหม ฉันไม่มีเลย แต่คุณมีมัน กฎการแข่งขันไม่ได้ระบุไว้ว่าคะแนนอาหารไม่สามารถโอนได้ใช่ไหม นั่นไม่ได้ถูกควบคุมจริงๆ อย่างไรก็ตามการโอนคะแนน ต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายก่อนเป็นอย่างน้อย ฉันไม่เห็นด้วยแก็บสิแล้วยังสมบูรณ์ การไม่เห็นด้วยของคุณไร้ประโยชน์ จะมีคนทำให้คุณเห็นด้วย ไอโมเสียล้านคะแนนของเจ้าจะต้องถูกโหวตให้แก่ท่านคุลิผู้ทรงเกียรติมิฉะนั้นเจ้าจะถูกขับออกจากตระกูลอะไรนะไอโมน้ำเสียงของเจ้าช่างกิมโซมากไอโมช่างคือที่เสียวโซเสียวหลังเจ้ากำลังก่อกระบฏท่านผู้อาวุโสประจำตระกูลข้าขออภัยท่านผู้อาวุโสประจำตระกูลผู้เลวเป็นแขกผู้มีเกียรติของมหาสมุทรตะวันออกเจ้าต้องให้ความเคารพมิฉะนั้นวิชาตระกูลนี้จะจัดการเจ้าอย่างหนักแน่ครับ ถ้าเทพเชฟแห่งมหาสมุทรตะวันออกไม่เต็มใจ ผมสงสัยว่า ทีมที่เข้าร่วมอื่นๆ คิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกข้าประเทศฝรั่งเศสยินดีที่จะโอนคะแนนอาหารทั้งหมดของเราให้แก่เทพแห่งการทำอาหารประเทศมังกรข้าพเจ้าเทพแห่งการทำอาหารภูมิภาคแอฟริกาขอยินดีที่จะโอนคะแนนอาหารทั้งหมดของข้าพเจ้าให้แก่เทพแห่งการทำอาหารประเทศมังกรเช่นกันและฉันด้วยประเทศอาซานก็ยินดีเช่นกันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันทุกคนรวมกันต่อต้านประเทศมังกรทำไมวันนี้ถึงพร้อมใจกันยอมแพ้ ผมไม่แปลกใจที่ฝรั่งเศสยอมแพ้ แต่ประเทศอื่นๆล่ะ คุณใช้เวทมนต์อะไร เดาเอาสิ เจ้าโง่ฉันไม่มีเวทมนต์ ฉันมีสูตรโกง คุณตั้งเป้ามาที่ฉัน ดังนั้นฉันจะล้มล้างแผนการของคุณ มาดูกันว่าตอนนี้คุณจะเล่นยังไง ฉันจะปรับแต่งสูตรอาหารลับ ตามวัตถุดิบของคุณ ตกลง ประเทศมังกรเป็นอันดับ1ตกลงไหม ได้ เพื่อนจากประเทศอาซาน ประเทศมังกรยินดีต้อนรับท่าน อาหารของประเทศมังกรน่าทึ่งมากจะเป็นของพวกคุณแม้ว่าพวกคุณจะได้รับคะแนนอาหารของทีมที่เข้าร่วมทั้งหมดแล้วไม่ละผลลัพธ์ยังไม่เป็นที่ตัดสิน เป้าหมายของฉันคือการเป็นเทพแห่งการทำอาหารโลกมาโดยตลอด ดังนั้น ฉันขอยอมแพ้ฉันขอยอมแพ้ฉันขอยอมแพ้อะไรนะทำให้ทีมอื่นทอนตัวเตรียมที่จะแสดงความเหนือกว่าของแกหรือ ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณจำได้แล้ว กฎถูกเปิดใช้งาน การแข่งขันตัดสินตาย เพื่อตัดสินผู้ชนะ ผมขออภัยคุณอังเดรข้าได้สืบสวนและยืนยันแล้วถ้าคุณนั้นใช้สูตรลับอาหารเฉพาะเพื่อแลกเปลี่ยนกับผู้อื่นอาหารเฉพาะของมหาสมุทรตะวันออกของเราคือซาชิมิอาหารทะเลดังนั้นไม่ข้าควรจะเป็นฝ่ายขอโทษท่านไม่ท่านควรพบภัยคุกคามของเขาตั้งแต่เนิ่นๆแต่ข้ากลับมาเลยปล่อยให้เขาเติบโตจนถึงขั้นนี้พรุ่งนี้ข้าจะสู้กับเขาจนตัว The ตาย film was translated and ท่านป้าไม่ใช่ narrated สหาย by ของท่าน M จากประเทศมัง Media. กรหรือใช่ข้าหวังว่าท่านเขาเชียร์และเซียวมาส่งข้อความมาว่าการประสานงานกับประเทศอื่นๆเป็นไปอย่างราบรื่นบางครั้งข้าก็สงสัยจริงๆว่าท่านเป็นเทพเจ้าจริงหรือไม่มิฉะนั้นแล้วท่านจะมีสูตรลับมากมายขนาดนี้ได้อย่างไร ฉันเป็นแค่คนธรรมดา ฉันแค่โชคดีกว่า ข้าเกลียดคนที่อวดอ้างแบบทำตัวเช่นท่าน
สถานการณ์ของประเทศลิวเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าให้ตายสิบาพอยของข้าไม่มีคำว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้า ไม่ต้องกังวล ฉันจะชนะอย่างแน่นอน การแข่งขันชิงแชมป์เทพแห่งการทำอาหารนานาชาติ เธอจะตื่นขึ้นมาอย่างแน่นอนเช่นกัน ขอต้อนรับทุกท่านกลับสู่สถานที่จัดการแข่งขันเทพแห่งการทำอาหารนานาชาติ การแข่งขันครั้งนี้เต็มไปด้วยเรื่องพลิกผันอย่างแน่นอน ถึงกับต้องมีการประลองตัดสิน เพื่อตัดสินผู้ชนะ ตอนนี้ขอต้อนรับผู้เข้าร่วมการประลองตัดสินทั้งสองท่าน เทพแห่งการทำอาหารของอเมริกา คุณอังเดน อันเดร ดี ดี อังเดน และมามือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการแข่งขันครั้งนี้ หลิวปีเทพแห่งการทำอาหารของประเทศมังกร เทพแห่งการทำอาหารเทพแห่งการทำอาหารเทพแห่งการทำอาหาร เทพแห่งการทำอาหาร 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 ต่อไปเราจะแนะนำกฎของการประลองตัดสิน ทั้งสองฝ่ายจะทำอาหารในห้องเดียวกันโดยถูกปิดตา สุดท้ายทั้งสองฝ่ายจะนำอาหารที่ทำเสร็จแล้วส่วนหนึ่ง เปิดฝาครอบออก และพวกเขาจะต้องทายวัตถุดิบเฉพาะที่อีกฝ่ายใช้ ผู้ที่ทายถูกคือผู้ชนะ อะไรนะข้าทำอาหารยังไม่กินเลยแม้จะลืมตาและพวกเขาต้องทำอาหารแบบพิตา ไม่น่าแปลกใจที่มันถูกเรียกว่าการประลองตัดสิน การปฏิบัติงานโดยถูกปิดตาอาจนำไปสู่การบาดเจ็บได้หากจัดการไม่ถูกต้อง หรือแม้กระทั่งความตาย ท่านผู้ชมพูดถูก การประลองตัดสินนี้ทดสอบประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นและความจำของกล้ามเนื้อของเชฟ เนื่องจากอันตรายมีสูงมาก อนุญาตให้ถอนตัวได้ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านพร้อมแล้วหรือไม่ เพื่อป้องกันการโกง ไม่มีอุปกรณ์เฝ้าระวังในสถานที่แข่งขัน โปรดรออย่างอดทน 2 ชั่วโมงต่อมา เมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ภายนอก เทพแห่งการทำอาหารของอเมริกาดูด้อยกว่าเล็กน้อย ตอนนี้ขอให้ทั้งสองฝ่ายเริ่มทายวัตถุดิบได้ อาหารของท่านมีกลิ่นฉุนของปลาเฮริงกลิ่นสาบของเนื้อแกะและแม้แต่กลิ่นหอมจางๆของไก่แต่ข้าก็ยังได้กลิ่นจางๆนั้นของเป็นสดใหม่ของเนื้อกับพิราบข้าเดาว่านี่คือเนื้อกับพิราบ ฉันต้องเตือนคุณ อาหารของฉันไม่ใช่เนื้อสัตว์ เป็นไปไม่ได้ท่านแน่ใจหรือท่านป้าได้ให้คนเฝ้าดูส่วนผสมของท่านสิ่งเดียวที่นำมาให้ท่านคือปลาเฮริงเนื้อแกะเนื้อไก่และเนื้อพิราบสัญญาณก็ไม่ได้ถูกส่งผิดพลาดเช่นกันพยายามหลอกข้าหรือไม่มีทางทีนี้ก็ถึงตาของท่านแล้ว เป็นวิธีการที่ฉลาดมาก การใช้ซุปไก่เข้มข้น จับคู่กับเครื่องปรุงรสที่มีรสชาติจัดจ้าน แช่วัตถุดิบซ้ำแล้วซ้ำเล่า พยายามปกปิดมันไว้ทั้งหมด น่าเสียดาย กลิ่นเฟรนช์ฟรายจางๆที่แทบจะมองไม่เห็น นั่นเผยให้เห็นจุดอ่อนของคุณ บนจานของคุณ คือเฟรนช์ฟราย ไม่เลวประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นของท่านเฉียบคมมากให้รอบนี้ถือว่าเสมอกัน ไม่ คุณคิดผิดแล้ว คุณแพ้แล้ว ไม่ข้าไม่เชื่อใครจะสามารถตบลิงไทยด้วยกันได้แม้แต่ข้าซึ่งเป็นเทพแห่งการทำอาหารโลกก็ยังทำไม่ได้ไม่ ทำไมมันต้องเป็น The แบบนี้ film ด้วย was translated ดูเหมือนว่า and ผลลัพธ์จะชัดเจนอยู่แล้ว narrated by M Media. ท่านผู้ชม เทพแห่งการทำอาหารโลกคนใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เขามาจากประเทศมังกร เหลียวปี เทพแห่งการทำอาหาร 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 เทพแห่งการทำอาหาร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 ขอแสดงความยินดีฮอร์สท่านทำภารกิจสำเร็จแล้วลิวปิงปิงกำลังอยู่ระหว่างการรักษา เป็นไปได้อย่างไรแผนลอยข้ามถนนนี้มันชนะได้อย่างไรจบแล้วจบสิ้นแล้วโดยสมบูรณ์อันเดรบัตเลยทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลส่วนของข้าถูกเดิมพันไว้กับเจ้า Temple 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 Temple
Temple? ลิวปีชนะแล้วแต่คุณสนจบสิ้นแล้ว Temple? Blue P? ข้าต้องการให้เจ้าตายคุณอันเดรท่านเป็นอะไรไปข้าคือเทพแห่งการทำอาหารสิ่งที่ข้าทำไม่ได้ท่านก็ทำไม่ได้เช่นกันคุณอันเดรเสียสติไปแล้วจริงหรือคุณอันเดรนั่นข้ามีเงินเร็วเข้าเอามาให้ข้าเร็วเข้าเอามาให้ข้าเงินเอามันทั้งหมดมาให้ข้าเอามันมาให้ข้าข้าอยากจะบิน เหลียวปี้ซุนเหมิงบังคับฉัน นั่นคือเหตุผลที่ฉันอยู่กับเขา ที่จริงแล้ว คนที่ฉันรักมาตลอดคือคุณ ตราบใดที่คุณยอมรับฉันกลับไป ฉันสาบาน ฉันจะทำทุกอย่างที่คุณขอ จริง ๆ แล้วคุณทำได้ทุกอย่าง จริง ๆ นะ มองฉันสิ สิ่งที่ฉันสวมใส่วันนี้ คือชุดที่คุณโปรดปราน ข้างใน ตราบใดที่คุณยอมรับฉันกลับไป ฉันจะให้คุณได้เห็นในคืนนี้ นิลินังสายเลวและลิวปี้พวกเจ้าทำให้ครอบครัวข้าทำพินาศและล่มจมข้าต้องการให้พวกเจ้าทั้งสองตาย ทำไมถึงยังยืนตะลึงอยู่ที่นั่นอีก รีบมาช่วยพวกเขาเร็วเข้า นอกเหนือจาก2 คนที่สมควรได้รับการลงโทษแล้ว ไม่มีใครต้องการความช่วยเหลือ คนที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดในตอนนี้คือฉัน ช่วยเจ้าเหรอ ข้าจะช่วยเจ้าได้อย่างไร แน่นอนช่วยหัวใจของฉันที่รักคุณดวงนี้ไว้ ฉันมีความปรารถนาที่ยังไม่ได้บอกคุณ นั่นคือความหวังที่ว่าวัฒนธรรมการทำอาหารของประเทศมังกรสามารถสืบทอดไปสู่คนทั้งโลกได้ คุณต้องช่วยฉัน ข้าจะช่วยท่านได้อย่างไร ช่วยฉันให้กำเนิดทีมวอลเลย์บอล ไม่ ทีมฟุตบอล ไม่อย่างนั้นทักษะการทำอาหารของฉันนี้ ฉันจะถ่ายทอดให้ใคร ตกลง